อาวุธเหล่านี้ทรงพลังอย่างยิ่งศาลาเสวียนเทียนนี่คือศาลาเสวียนเทียนค่อนข้างคึกคักทีเดียวสิทธิพี่หญิงเราพบกันอีกแล้วสวัสดีข้าชื่อจางหลิงซีข้าได้เห็นมันที่ลานคัดเลือกสิทธิ์พรสวรรค์อันไร้เทียมทานของท่านข้าแน่ใจว่าท่านจะต้องเข้าใจมหาเต่าในอนาคตอย่างแน่นอนตกลงขอบคุณสิทธิพี่หญิงลินเฟิงมานี่นี่คือไข่มุกวิญญาณเต่าทมินที่สามารถวัดระดับการกัดกร่านค่าพลังของระดับตำนานเล่าว่ามันถูกหลอมขึ้นจากกระดูกรากฐานของสัตว์วิญญาณหายากศาลาเทวะลี้ลับจะจับคู่อาวุธให้เจ้าโดยอัตโนมัติที่เทียบเท่ากับพรสวรรค์ค่าพลังของเจ้าถ้าอย่างนั้นข้าจะลองก่อนฝ่ามืออัคคีสายฟ้ามันคือแสงสีเงินมันคือแสงสีเงินเจ้าต้องมีค่าพลังอย่างน้อย1,000 ช่างแสงสีเงินถึงจะปรากฏ3,000นี่คือระดับของการเปลี่ยนแปลงช่วงปลายข้าไม่คิดว่านาที่อยู่ขั้นเปลี่ยนแปลงช่วงปลายจะสามารถทำค่าพลังได้ถึงขนาดนี้น้องหญิงอิงชีขอแสดงความยินดีด้วยในเวลาเพียง1 ปีเจ้าก็บรรลุค่าความแข็งแกร่ง 3,000 จินแล้วน่าประทับใจจริงๆขอบคุณอาวุธเทพแบบไหนจะปรากฏออกมานั่นคือกระบี่เพลิงกิเลนมัดนี้กำลังจะถูกปล่อยออกไปแต่ข้าก็ยังไม่รู้สึกถึงพลังปราณที่เขากำลังระดมด้วยพรสวรรค์ที่ย่ำแย่เช่นนี้ข้าเกรงว่าแม้แต่กระจกทองแดงก็จะไม่ตอบสนองสิทธิพี่ได้สู้แพนโคแทกิบแล้วเขาคือผู้ที่สามารถทำให้ความเทพดังสิทธิพรางบุตรเทพเราควรเชื่อเขาเป็นไปได้อย่างไรคนหนึ่งดูถูกอีกคนหนึ่งก็ยันยอเพื่อข้าคนสารเลว2 คนพวกเขาร่วมมือกันได้ดีทีเดียวเป็นไปตามค่ากระจกทองแดงไม่ตอบสนองบุตรเทพที่ไม่สามารถแม้แต่จะวัดค่าความแข็งแกร่งของตนเองได้เป็นเรื่องตลกขบขันอย่างยิ่งต่อโลกนี้จริงๆแย่แล้วตอนนี้สิทธิพี่ครั้งนี้จะต้องกลายเป็นตัวตลกไปอีก100 ปีจริงๆเป็นแสงสีทองด้วยสงสัยว่าจะมีค่าปรันเท่าไหร่ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกแม้ว่าจะเป็นแสงสีทองข้าก็ยังคงมั่นใจในชัยชนะท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งของข้าได้บรรลุการสมบูรณ์ของข้าหลอนร่วมปราแล้ว10,000อะไรนะ10,000สวรรค์สถิติของไข่มุกวิญญาณเต่าทมินถูกทำลายแล้วนี่มันพรสวรรค์แบบไหนกันน่าทึ่งเกินไปแล้วจากการวัดค่าปานในปัจจุบันหลินเฟิงในเวลาเพียงวันเดียวก็บรรลุถึงขั้นสมบูรณ์ของการกัดปลาแล้วนี่คือพรสวรรค์ของบุตรเทพอยังแน่นอนแค่10,000 เดียวหากเป็นข้าในชาติที่แล้วแค่ไข่มุกวิญญาณเต่าดำข้าก็สามารถทำลายมันได้ในพริบตาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ข้าจะฟื้นฟูความแข็งแกร่งกลับมาได้ให้ตายสิข้าฝึกฝนยังก็ยังคันแข็งมา1 ปีแอบกินยาเทพแห่งการประสูติของอาจารย์ไปหลาย10 เม็ดกว่าจะบรรลุขั้นสมบูรณ์ของข้าหลอนร่วมปราณได้ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าเพียงแค่นี้ลินเฟิงผู้ที่ฝึกฝนมาที่วันเดียวจะบดขยี้ข้าได้อย่างสิ้นเชิงอาวุธเทพกำลังเริ่มจะจำหน่ายของมันแล้วมันเป็นอาวุธเทพแบบไหนกันนั่นคืออาวุธเทพนั้นหรือนี่มันเป็นแค่ดาบเก่าที่ขึ้นสนิมไม่ใช่หรือไงดาบเล่มหนึ่งที่ถูกตีขึ้นมามันไม่นับว่าเป็นของคุณภาพต่ำด้วยซ้ำเจ้าขยันทำไมเจ้าไม่เอาดาบไร้ประโยชน์เล่มนี้แล้วรีบไปที่บริเวณห้องครัวบนภูเขาจิตวิญญาณแล้วซับเนื้อสัตว์แม้ว่าดาบหักเล่มนี้จะดูเหมือนเศษเหล็กแต่ข้าก็สัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณบางอย่างที่อยู่ในนั้นมันจะต้องเป็นอาวุธเทพโบราณที่ถูกทอดทิ้งมันคือพระบิดสังหารมังกรพิฆาตสวรรค์ครับตำนานเล่าว่ามาจากพันธุ์ผู้เป็นยุราลินเจนเจ้าปรมาจารย์อาวุโสใช้ดาบเล่มนี้แหละเพื่อสกัดกั้นโลมาบัตรกาที่ต้องการกลืนกิน3 พวกเลยสำเร็จลินเฟินผู้นี้แม้เขาจะได้รับอาวุธเทพสูงสุดนี้มา
กระบี่สังหารมังกรพิฆาตสวรรค์แต่กระบี่เล่มนี้ได้หายไปแล้วหรือวะสงครามโบราณและยังถูกปรับปรุงด้วยฝุ่นทับเปื้อนเลือดของปีศาจหนัวและตอนนี้มันก็เป็นเพียงเศษเล็กชิ้นหนึ่งโชคของลินเฟิร์นผู้นี้แย่เกินไปแล้วไม่ใช่หรือเขาดันได้กระบี่สังหารมังกรที่ถูกปกคลุมด้วยฝุ่นมานาน ผู้อาวุโสชางมี่ การจะทำให้กระบี่สังหารมังกรกลับมาเป็นประกายอีกครั้งจะต้องเข้าใจเจตจำนงกระบี่ของมหาจักรพรรดิอินทรันต้องหมุนเวียนพลังในตันเทียนและใช้ปราณเพื่อหลอมอาวุธเทพนี้สิ่งนี้สำหรับลินฟงที่ตันเทียนเสียหายโดยสิ้นเชิงเป็นไปไม่ได้เลยก็ไม่ได้คิดผ่าน ดาบเล่มนี้ไม่น่าจะธรรมดาตราบใดที่ข้าสามารถหลอมรวมมันได้มันจะช่วยให้ข้าเลื่อนระดับได้อย่างแน่นอนดาบนี้จะรับมือศัตรูแข็งแกร่งได้ในเวลานั้นเพื่อชดเชยความบกพร่องของตันเทียนที่ไม่เพียงพอของข้า อะไรนะเป็นไปได้ไหมว่าเขากำลังจะร้องอาวุธต่อหน้าสาธารณะอะไรนะฉากนี้มันคุ้นเคยเหลือเกินเป็นไปได้ไหมเขากำลังจะบรรลุธรรมนาที่นั่นอีกครั้งเราเคยเห็นมาก่อนแล้วลินเฟิร์นเข้าใจวิชากระบี่โกลาหลในทันทีแต่นี่คือเจตจำนงกระบี่ของมหาจักรพรรดิบรอนมองไปทั่วทั้งแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครสามารถเข้าใจความหมายลึกซึ้งของมันได้สำหรับเขาที่อยู่แค่คลอมปราณเป็นไปไม่ได้ลินเฟิร์นผู้นี้กำลังลองกระบี่สังหารมังกรอยู่หรือแม้พรสวรรค์ของเด็กผู้นี้จะพิเศษแต่เขาจะยิงโซ่ถึงขั้นล้อไม่ทันทีกระบี่สังหารมังกรของมหาจักรพรรดิบรอนเชี่ยวหรือแม้แต่คนแข็งแกร่งอย่างข้าจากนี้ก็ยังต้องอาศัยพลังวิญญาณแห่งฟ้าดินเพื่อหลอมมันแม้กระนั้นข้าก็ยังใช้เวลาหลายสิบปีเพื่อลองเครื่องมือเวทมนต์ระดับสูงเสียแรงที่ข้าเคยคิดว่าเขาเก่งกาจนักหนาไม่คิดเลยว่าตอนนี้เขาจะยอมสละตำแหน่งประเทศและที่จริงแล้วในขณะที่ยังอยู่ในขั้นฝึกปราณเขาปรับเริ่มที่จะล้อมอาวุธเทพโบราณอย่างโอ้อวดนี่มันแค่การโอ้อวดชัดๆโมเขาสิ้นดีเพื่อสลายข้าขอชักดาบในที่สุดการหลอมรวมก็เสร็จสมบูรณ์ The film was translated and narrated by M Media. แค่แสดงละครข้าไม่เห็นพลังวิญญาณใดๆไลเบียนอยู่บนดักเล่มนี้เลยมันก็แค่ของไรข้าไม่ใช่หรือไงอย่าคิดว่าแค่ทำท่าทางสองสามครั้งเจ้าก็หลงมันสำเร็จแล้วเจ้ากำลังพยายามหลอกใครกันแน่ใช่แล้วข้าว่าเขานั้นเลยกำลังเผากระดาษมิงกระดาษโทรให้ผู้รู้รับอยู่พยายามเนาะผีแม้แต่คนที่แข็งแกร่งอย่างขันสารักทานก็ยังต้องใช้ปราณในการหลอมอาวุธเจ้าคนไร้ประโยชน์ที่ไม่มีทันเทียนจะหลอมมันสำเร็จได้อย่างไรกันมันเป็นไปไม่ได้เลยใช่แล้วดาบเล่มนี้มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นอาวุธเทพชั้นยอดลินเฟิร์นกล่าวล้อมันสำเร็จจริงๆถูกต้องและยังลองมันให้เป็นระดับสูงสุดอีกด้วยสมกับเป็นศักยภาพของอรสวรรค์จริงๆโอ้พระเจ้าแต่เท่าผู้นี้มองผิดไปหรือลินเฟิงผู้นี้จะได้ยำในได้เช่นนี้ล้อมสิ่งประดิษฐ์เทพระดับสูงสุดได้หรือสมแล้วที่เป็นสิทธิข้าทรงที่โปรดปรานข้าเคยบอกแล้วว่าลินเฟิงมีพรสวรรค์สถานโลกการล้อมดาบสังหารมังกรของมหาจักรพรรดิบรอนยิ่งไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าค่อนข้างแม่นยำในการตัดสินคุณใช่ไหมล่ะข้าดูถูกไรยันไอสิ้นดีดังนั้นเมื่อครู่ในระหว่างกระบวนการหลอมรวมจิตสำนึกของข้าและดาบสังหารมังกรได้สั่นพ้องซึ่งกันและกันดาบสังหารมังกรได้แปลงร่างเป็นวิญญาณดาบและหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของข้าก่อตัวเป็นรูปร่างเบื้องต้นของวิญญาณยุทธดาบมันยังทำให้ร่างกายของข้าถูกหล่อหลอมขึ้นใหม่เป็นครั้งที่สองคิดไม่ถึงว่าเขาจะสามารถพึ่งพาเพียงเจตจำนงและหลอมอาวุธเทพได้แม้แต่ผู้ทรงพลังที่อยู่เหนือขอบเขตมหายานก็ยังต้องใช้เวลา10 ปีหรือแม้กระทั่ง100 ปีไม่คาดคิดว่าอรสวรรค์จะทำลายกฎนี้ได้จริงๆในพริบตาเดียวเขาก็ทำให้อาวุธเทพโบราณที่ถูกปกคลุมด้วยฝุ่นมานับพันปีเปล่งแสงออกมาพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆสำนักลิงซานของเรามีความหวังที่จะรุ่งเรืองแล้วโอสวรรค์นี่คือพรสวรรค์ของเขาหรือพรเข้าใจที่ไม่ธรรมดาเช่นนี้
มันน่าจะพึ่งตัวขึ้นไปแล้วการหลอมอาวุธด้วยเจตจำนงนั้นยากยิ่งนักแม้แต่ผู้ฝึกตนขั้นแคนทองคำที่มีพรสวรรค์สุดยอดก็ยังทำไม่ได้เด็ดขาดเขาเป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหนกัน อาวุธวิญญาณยุทธแบบนี้ในโลกต้าหลวงของข้ายังไม่ถือว่าเป็นระดับกลางด้วยซ้ำดูเหมือนว่าข้ายังคงต้องหาประสบการณ์เพิ่มค้นหากระบี่เทพที่แข็งแกร่งกว่านี้และบำเพ็ญกายกระบี่ตันเถียนมิฉะนั้นการซ่อมแซมตันเถียนของข้าก็จะเป็นเรื่องที่ห่างไกลอะไรนะแม้ว่าเขาจะสร้างอาวุธเทพชั้นยอดได้แต่เขากลับดูเหมือนจะยังไม่ค่อยพอใจนะมาตรฐานที่เขามีต่อตัวเองสูงเกินไปหลินเฟิงรีบเติบโตขึ้นเถิดและกลายเป็นมหาจักรพรรดิดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลิงซานกำลังรอจะมาช่วยให้รุ่งเรืองหลินเฟิงหลินเฟิงหลินเฟิงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดหลินเฟิงสิทธิ์น้องหลินเฟิงสุดยอดไปเลยขอโทษนะสิทธิ์พี่ไทสู่ท่านมันล้าสมัยไปแล้วคนที่พวกเราทุกคนชอบตอนนี้คือสิทธิ์พี่หลินเฟิงไม่แปลกใจเลยที่สิทธิ์น้องหญิงหลงไหลในตัวเขาแม้แต่ข้าก็ยังประทับใจในตัวเขาเล็กน้อยเส้นยิงเสด็จแล้วลิทานหวังเมืองลู่เทพธิดาแห่งนิกายหลิงซานสิทธิพี่นี่คือสิทธิเอกของท่านปรมาจารย์เถียซานหวังเมืองลู่หนึ่งในเซียนหญิงแห่งอาณาจักรกษัตริย์หลิงซานนางมีนิสัยเย่อหยิ่งและชอบบงการและคอยรังแกพวกเราจากสำนักชิงเหออยู่เสมอนางน่ารังเกียจเป็นที่สุดคราวนี้มีเรื่องสนุกให้ดูแล้วน้องชายของนางลีซิ่วหวนทุกลินฟังดูหมิ่นด้วยความเย่อหยิ่งของหวังเมืองลู่นายจะต้องทำให้ลินเฟิงพิการอย่างแน่นอนหวังเมืองลู่ได้เข้าสู่การสร้างหลักฐานช่วงปลายแล้วในขณะที่ลินเฟิงยังคงอยู่ในขั้นฝึกปราณเท่านั้นช่องว่างพลังระหว่างสองฝ่ายใหญ่ขึ้นลินเฟิงคงจะโชคร้ายแล้วเจ้าคือหลินเฟิงนั้นหรือใช่แล้วน้องชายของข้าลีซือเหวินผู้ฝึกตนสร้างรากฐานต้นพรสวรรค์สูงเขาจะแพ้ให้กับคนอย่างเจ้าได้อย่างไรไอเศษสวะขั้นกันปราณอย่างเจ้าเนี่ยนะเซียนหญิงผู้นี้ใจดีมาโดยตลอดแค่คานมาต่อหน้าสาธารณะแล้วเลียรองเท้าของข้าให้สะอาดต่อไปหากเจ้าเจอคนของสำนักเซียวเหยาเหลาก็จงก้มกราบและโค้งคำนับแล้วข้าจะพิจารณาปล่อยเจ้าไปว่าอย่างไรหวังเมิงลู่เจ้าทำเกินไปแล้วแม้ว่าเจ้าจะเป็นนักบุญหญิงแต่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็มีกฎสำนักเช่นกันศาลาเสวียนเทียนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ที่เจ้าจะมาสร้างปัญหาหลิงซีเจ้ากล้าที่จะปกป้องไอเศษสวะที่ไม่มีแม้แต่ตันเถียนนั้นหรือสมองของเจ้าถูกลาเตมาหรือไงหลินเฟิงมีพรสวรรค์ของบุตรเทพอเขาเป็นศิษย์ของสำนักหลิงซานของข้าอัจฉริยะที่หาได้ยากในรอบ100 ปีอุปนิสัยของเขาสูงส่งและแม้ว่าเจ้าจะเป็นนักบุญหญิงแต่ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์หรือคุณธรรมเมื่อเทียบกับหลินเฟิงแล้วเจ้ายังห่างไกลนักข้าเป็นคนของสำนักหลิงซานเซียนหญิงที่มีพรสวรรค์สูงมากข้ากำลังพูดกับเจ้าแล้วเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนพิเศษนั้นหรือเจ้ามีปัญหาอะไรก็เล็งมาที่ข้าได้เลยเจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่เจ้ากล้าพูดกับข้าแบบนี้งั้นหรือหากไม่มีตำแหน่งบุตรเทพอเจ้าก็เป็นแค่คนพิการเซียนหญิงผู้นี้เพียงแค่สะบัดแขนเสื้อก็สามารถบดขยี้เจ้าให้เป็นผงธุลีได้เป็นหญิงไร้กาจจริงๆหวังเมืองลู่อยู่ในขั้นปลายของการสร้างหลักฐานความแตกต่างของพลังนั้นมากเกินไปสิทธิพี่เพื่อผู้หญิงคนหนึ่งยืนกรานที่จะหาเรื่องใส่ตัวเซียนหญิงเมื่อคู่ต่อที่ข้าพลังกับเขาบนถนนข้าพลังของเขายังน้อยจะแผ่นจินเจ้ากลัวแล้วหรือกับพลังแค่นี้สำนักเซียวเหยาจะผลิตไอ้ขี้ขา2 คนอย่างพวกเจ้าออกมาได้อย่างไรแค่ไอ้มดปวกตัวหนึ่งกล้ามาดูหมิ่นเซียนหญิงผู้นี้งั้นหรือหลิงซีข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าข้าจะจัดการกับไอ้คนพิการนี่อย่างไรแล้วเหยียบย่ำมันลงกับพื้นในเมื่อเจ้ายังคงรบกวนฉันจนถึงที่สุดเช่นนั้นข้าก็จะยอมรับคำท้าของเจ้าไอ้คนพิการขั้นกันปราณข้าสามารถเหยียบเจ้าให้ตายได้ด้วยเท้าเดียวรับรองว่าเจ้าจะไม่มีวันลุกขึ้นมาได้อีกเจ้าล้อเล่นหรือเปล่าลินเฟิงผู้นี้ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือไงนี่เป็นการท้าทายที่ฆ่าตัวตายอย่างสิ้นเชิงหวังเมิงลู่ผู้นี้เป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากยิ่งอัจฉริยะระดับสุดยอดที่หายากในรอบ100 ปีหลังจากบำเพ็ญเทียนในที่ลับทิ้ง1 ปีก็บรรลุถึงขั้นสร้างหลักฐานช่วงปลายและพลังของนางก็ค่อนข้างน่าเกรงขามวิธีนี้ค่อนข้างโหดร้ายถ้าเป็นโชคก็ไม่ใช่ภัยพิบัติถ้าเป็นภัยพิบัติก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ยิ่งกว่านั้นข้าได้หลอมกระบี่สังหารมังกรแล้วมันน่าจะต้านทานได้ใช่ไหมน่าขันสิ้นดีวันนี้ข้าอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าพลังของบุตรเทพนั้นเป็นอย่างไรตายซะอะไรนะเป็นไปได้อย่างไรเขาป้องกันไว้ได้จริงๆการโจมตีอันทรงพลังของหวังเมิงลู่พลังของกระบี่รัศมี7 ดาวของหวังเมิงลู่เพียงพอที่จะผ่าพระราชวังออกเป็น2 ส่วนได้แต่ลินเฟิงเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดคิดไม่ถึงว่าเขาเพียงแค่ใช้กระบี่หักไร้นามเพื่อสกัดกั้นการโจมตีอันทรงพลังเช่นนี้อักขระโบราณดูเหมือนจะเป็น
สัญลักษณ์ของมหาจักรพรรดิผู้เป็นนิรันดร์เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่เขาถืออยู่คือดาบสังหารมังกรพิฆาตสวรรค์ กระบี่สังหารมังกรพิฆาตสวรรค์ กระบี่สังหารมังกรพิฆาตสวรรค์มันคืออาวุธเทพโบราณที่สาบสูญไปแล้วตำนานเล่าว่ามหาจักรพรรดินิรันดร์หลินเจิ้นเจ้าใช้กระบี่เล่มนี้สังหารหลวงมรบันธการและพิชิตทวีปซากปราหักพังเทพทั้งหมดในคราวเดียว แล้วไงดาบพิฆาตมังกรถูกฝุ่นคุมมานานพันปีพลังปราณในดาบเล่มนี้ก็หมดสิ้นไปแล้วเช่นกันเจ้าเป็นแค่ไอ้มดปวกขั้นกันปราณตัวหนึ่งสิ่งที่เจ้าถืออยู่ก็เป็นแค่เศษเหล็กข้าคิดว่าการจัดการกับไอ้มดปวกอย่างเจ้าคงใช้แค่ไม่กี่กระบวนท่าก็สามารถทำให้เจ้าคุกเข่าได้แล้วดูเหมือนว่าข้าจะประมาทเจ้าไปงั้นให้ข้าแสดงให้เจ้าเห็นพลังที่แท้จริงของข้าน างยังคงซ่อนพลังอยู่หรือเปล่า มันคือกำไลซ่อนวิญญาณ กำไลซ่อนวิญญาณ ถูกต้องแล้วดังนั้นหวังเหมิงลู่ได้ใช้กำไลซ่อนวิญญาณเพื่อกดระดับการบ่มเพาะของนางไว้เมื่อพิจารณาจากพลังอันมหาศาลเช่นนี้ของการผันผวนของพลังวิญญาณความแข็งแกร่งของนางจะต้องบรรลุถึงขั้นสร้างรากฐานสูงสุดแล้ว ถ้าอย่างนั้นมันไม่เป็นอันตรายมากหรือ หลินเฟิงข้าแนะนำให้เจ้ายอมแพ้แต่โดยดีเดี๋ยวนี้เพราะเมื่อถอดปลอกแขนอำพรางวิญญาณนี้ออกพลังปราณอันมหาศาลที่ปะทุออกมาเป็นสิ่งที่แม้แต่ข้าก็ควบคุมไม่ได้ข้าแนะนำให้เจ้าเตรียมตัวตายได้เลยเข้ามาเลยในเมื่อเป็นเช่นนั้นงั้นข้าก็จะส่งเจ้าไปสู่ปรโลกเองมาจบเรื่องนี้กันเถอะเส้นยิงได้ปลดปล่อยพลังเมกันสารฐานสูงสุดแล้วทว่านางก็ยังไม่สามารถทำให้ความคงของลินเฟิงสังเคราะห์ได้เลยนี่มันท้าทายสวรรค์เกิดไปแล้วลินเฟิงน่าจะเป็นผู้ฝึกตนขั้นฝึกปราณที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อมองดูพลังปราณของสิทธิพี่ที่เพิ่งประตูออกมาพลังของเขาจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างมากอีกครั้งดังนั้นหลินเฟิงเมื่อครู่ขณะที่กำลังหลอมอาวุธเทพด้วยจิตวิญญาณของกระบี่สังหารมังกรได้เกิดการสั่นพ้องเมื่อจิตวิญญาณกระบี่จดจำนายได้มันจะหลั่งพลังวิญญาณภายในกระบี่เข้าสู่ร่างกายของเขาไม่เพียงแต่มันจะหล่อหลอมร่างกายของเขาใหม่แต่มันยังเสริมสร้างรากฐานของเขาด้วยคาดว่าพลังวิญญาณปัจจุบันของหลินเฟิงได้บรรลุถึงอย่างน้อยสวรรค์ชั้น 7แล้วข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าแค่ไอ้คนไร้ค่าอย่างเจ้าจะคู่ควรกับการเป็นคู่ต่อสู้ของข้าเมื่อครูเจ็ดจำนงกระบี่ของข้าไม่ได้มุ่งหมายจะสังหารแต่เป็นการกักขังเฉียนคุณกลายเป็นปราณกระบี่ร้ายลอยว่นหลากลูกดาว6แฉกที่อุดรปรากฏขึ้นที่แท้หวังเมิ่งลู่ใช้กลยุทธ์ตีตะวันออกล็อกตะวันตกในการต่อสู้เมื่อครู่นางดูเหมือนจะใช้การโจมตีเต็มกำลังแต่ในความเป็นจริงนางได้แอบตั้งค่ายกระบี่ดาว6แฉกที่ควบคุมห้วงมิตินี้ไว้ค่ายกระบี่ดาว6แฉกมันมาจากทวีปรุ่งโรจน์จากเซียนกระบี่หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดชาลอดการถ่ายทอดลับเป็นวิชากระบี่ระดับสูงขั้นเหลืองตำนานเล่าว่าผู้บ่มเพาะที่ต่ำกว่าขั้นแก่นทองคำที่ติดอยู่ในค่ายกระบี่นี้ไม่มีใครเคยรอดชีวิตค่ายกลกระบี่ดาว6แฉกหลอมรวมกับเศษจำนงกระบี่อันไม่ธรรมดาของข้าแล้วเมื่อถูกกักขังเจ้าจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้กลายเป็นลูกแกะที่รอการเชือดค่ายกลนี้ทรงพลังมากหากข้ายังคงติดอยู่ในนี้ข้าจะต้องกลายเป็นแกะรอเชือดอย่างแน่นอนข้าสงสัยว่าจะใช้ความทรงจำจากชาติที่แล้วได้หรือไม่เพื่อทำลายค่ายกลนี้ได้หรือไม่ค่ายกลประเภทนี้ความลึกล้ำของมันคือการประสานพลังวิญญาณเข้าสู่ค่ายกลเว้นแต่ผู้บำเพ็ญจะอยู่เหนือขั้นมหายานมิฉะนั้นจิตแห่งเต่าของพวกเขาก็สั่นคลอนได้ง่ายมากหากเจตจำนงของนางสั่นคลอนค่ายกลกระบี่ก็จะแตกสลายโดยไม่ต้องโจมตีดูสถานการณ์ตอนนี้สิพี่ยังคงสงบและเยือกเย็นได้อย่างไรและหลับตาลงไม่ใช่แบบนั้นแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังแต่ครั้งที่แล้วตอนที่เขาเอาชนะหลี่ซือเหวินหลินเฟิงก็เป็นแบบนี้เช่นกันข้าหวังว่าเขาจะคิดหาวิธีทำลายค่ายคุณได้วันนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนความแข็งแกร่งของนักบุญจิงได้ก้าวข้ามหลี่ซือเหวินไปนานแล้วลินเฟิงก็คงไม่สามารถสร้างความผันผวนอะไรได้เช่นกันทำได้เพียงกันตนอยู่ในความสิ้นหวังเท่านั้นตายซะเสี่ยวลูกเจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะเสี่ยวลูกเจ้าจำข้าไม่ได้หรือคืนนั้นความใกล้ชิดและอบอุ่นของเราเจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อนเลยเสี่ยวลูกเจ้าจำข้าไม่ได้จริงๆหรือคืนนั้นเราใช้ผ้าก๊อซสีขาวเป็นฉากกั้นพื้นดินเป็นเตียงของเราใกล้ชิดกันตลอดทั้งคืนโอพระเจ้านักบุญหญิงผู้นี้ฉันซับซ้อนสิจริงไม่คาดคิดเลยไม่จริงอย่าพูดเหลวไหลข้าชนะแล้วไรยังอายเจ้ากล้ารบกวนจิตใจแห่งเต่าของข้าได้อย่างไรกระบี่ผาภูผาดังนั้นการเปิดใช้งานค่ายดารา6จุดสวรรค์ต้องใช้สมาธิอย่างเต็มที่เมื่อจิตใจถูกรบกวนพลังปราณของค่ายกระบี่จะอ่อนแอลงดังนั้นคำพูดไร้สาระของสิทธิพี่เมื่อครู่นี้แท้จริงแล้วมีเจตนาที่จะสั่นคลอนจิตใจเต่าของหวังเมิ่งลู่สิทธิพี่ช่างมีไหวพริบและฉลาดหลักแหลมจริงๆข้าคิดว่าหวังเมิ่งลู่คงจะหมดหนทางแล้วเรื่องราวถูกแต่งขึ้นมาได้สมจริงมาก
The film was คุณหนู translated and narrated อกอายตนะ by ของท่าน M หมู่หมองจิต Media. เต๋าไม่มั่นคง เส้นทางสู่การบรรลุเต๋าและเป็นเซียน น่าจะยาวนานและยากลำบาก หลินเฟิงข้าหวังเมิ่งลู่ฝีมือได้กว่าข้ายอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดี คุณหนูไม่ต้องมากพิธี เราต่างก็เป็นศิษย์สำนักหลิงซานยายต้องรุนแรงต่อกันข้าหวังว่าในอนาคตเราจะสามารถส่งเสริมซึ่งกันและกัน และบรรลุเต๋าอันยิ่งใหญ่ได้ในไม่ช้าศิษย์น้องศิษย์พี่หลิงสี่ไปกันเถอะ โปรดรอข้าหวังเมิ่งลู่จะติดตามท่าน และติดตามท่าน จนกว่าท่านจะบรรลุเต๋าอันยิ่งใหญ่ ท่านคิดว่าอย่างไรข้าไม่ได้ยินผิดไปใช่ไหมนางคือนักบุญหญิงแห่งสำนักหลิงซานองค์หญิงศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงพยองที่สุดแห่งสำนักหลิงซานที่เหล่าศิษย์จาก4สำนักใหญ่ต่างแย่งชิงกันเพื่อเอาชนะใจกำลังจะเป็นผู้ติดตามของหลินเฟิงอย่างนั้นหรือ ไม่ได้ คุณสมบัติของข้ายังตื้นเขิน เจ้ายังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะติดตามข้า ข้าเคยสาบานไว้ว่า ผู้ใดเอาชนะข้าได้ในการประลองข้าขอสาบานว่าจะจงรักภักดีและติดตามผู้นั้นตลอดไป แต่ข้ามีเงื่อนไข1 ข้อ พูดได้ตามสบาย ในอนาคตเมื่อการบ่มเพาะของข้าไปถึงระดับหนึ่งข้าต้องการประลองกับเจ้าอีกครั้งหากข้าชนะ เจ้าจะต้องกลายเป็นผู้ติดตามของหวังเมืองลูก นั่นก็น่าสนใจอยู่บ้าง ข้าเห็นด้วย ร้องขอความช่วยเหลือเก็บไว้เถอะยอมจำนนซะดี จางถิง จางหลิงศิษย์พี่หญิงใหญ่แห่งสำนักหลิงซาน เจ้าฉวยโอกาสที่ข้าออกไปฝึกฝนมาวางยาพิษข้าลับหลัง ช่างหน้ารังเกียจและละยังอายยิ่งนัก ๆจางลิงซี่เจ้าโดนพิษผงสุขาวดีขั้นสุดของข้าแล้ว เจ้าจะต้องมีกิจกรรมทางเพศอย่างรุนแรงภายในครึ่งชั่วโมงมิฉะนั้นเส้นชีพจรของเจ้าจะแตกสลายและเจ้าจะระเบิดตายคราวนี้เจ้าหนีไม่พ้นเงื้อมมือข้าแล้ว แม้ข้าจะต้องตายอย่างอนาถข้าก็จะไม่ยอมให้เจ้าสำเร็จ เจ้ายังกล้าพูดจาโอ้อวดอีกหรือ The film was translated and narrated by M Media. ไอ้มาจอนจากนี้มาจากไหนกล้ามาทำลายเรื่องดีๆของผู้เจ้าหรือข้าว่าเจ้าอยากตายแล้วกระมัง น้องชายพรสวรรค์เจ้าแค่มนุษย์ธรรมดา จางถิงเป็นศิษย์สายในของสำนักเซียวเหยาเขาได้บรรลุขั้นสมบูรณ์ของการการปราณแล้ว รีบหนีไปเถอะ อย่าเสียสละตัวเองโดยเปล่าประโยชน์เลย นั้นเขาก็เป็นคนพิการนะสิท่านมาขอโทษข้าเดี๋ยวนี้ แล้วข้าจะพิจารณาไว้ชีวิตใหม่ๆของเจ้า สิ่งที่ข้าหลินเฟิงเกลียดที่สุดคือ คนชั่วช้าและเลวทราม เจ้ามนุษย์ไร้ประโยชน์ที่แม้แต่ทันเทียมเขาไม่มี ยังกล้าตะโกนใส่ข้าอีกเมื่อก่อนนั้น ตอนข้าชนะผู้ก่อตั้งรัฐฐานคันข้ามความคิดเจ้าคงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เจ้ากำลังฟักตัวอยู่ในขั้นใด จางถิงเป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์สูงส่งอย่างยิ่ง เขาอาจไม่จำเป็นต้องใช้แม้แต่ครึ่งกระบวนท่า ก่อนที่มนุษย์ธรรมดาที่ชื่อหลินเฟิงผู้นี้ จะถูกฉีกเป็นชิ้นต่อ เป็นไปตามคาดเขาเป็นคนพิการจริงๆ วินาทีที่เจ้าชักกระบี่กลับไม่มีการทันผวนของพลังปราเลยแม้แต่น้อย วันนี้ข้าจะส่งเจ้าไปประโลกเองกระบี่เดียวซีรีส์ นั่นคือกระบวนท่า1ดาบเซียวเหยาจริงๆด้วย มันน่าสะพรึงกลัวเกินไปแล้ว1ดาบเซียวเหยาคือวิชาลับของสำนักดาบ วิชาดาบระดับกลางขั้นทมิฬแม้แต่ผู้ก่อตั้งรากฐานระดับกลาง ก็จะถูกสังหารในทันที ไม่ต้องพูดถึงหลินเฟิงที่อยู่ในขั้นรวบรวมปราณช่วงต้นเท่านั้น ตอนนี้เจ้าคงรู้สึกหวาดกลัวแล้วสินะ การที่เจ้าได้ตายด้วยคมกระบี่ของจางทิงผู้นี้ถือเป็นจุดสูงสุดในชีวิตของเจ้าแล้ว ตอนนี้ตันเถียนของข้าเสียหาย และข้าอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเขา1ขั้นใหญ่ หากข้าไม่เพิ่มระดับบ่มเพาะให้สูงขึ้น เกรงว่าจะยากที่จะเอาชนะ มาทำความเข้าใจเพลงดาบผาผู้ผาอีกครั้ง ไม่รู้ว่ามันจะยังคงมีประสิทธิภาพหรือไม่ โชคดีที่ในชีวิตก่อนของข้าได้ฝึกฝนวิญญาณยุทธอาวุธ ราชทินนามโตหลวงแห่งดาบเท่าเทียม ทักษะวิญญาณดาบของข้าได้บรรลุถึงจุดสูงสุดแล้ว การบ่มเพาะเพลงดาบนี้และการบ่มเพาะทักษะวิญญาณดาบห้าเทียน ส่วนใหญ่คล้ายคลึงกัน ถ้าอย่างนั้นข้าจะทำความเข้าใจเพลงดาบผาผู้ผาอีกครั้ง ส่องสว่างเหนือรากแก่นสวรรค์ครั้งหนึ่ง7 ดาว7 จรัสสำแดงมังกรเฟอร์ได้ผลจริงๆข้ายกระดับเพลงดาบผาผู้ผาได้อีกครั้งง่ายดายทะลวงผ่านสู่ระดับเหรียญขั้นกลาง ดูเหมือนเจ้าขยับผู้นี้คงจะถูกทำให้หวาดกลัวจนมองลงไปแล้วด้วยแรงกดดันอันทรงพลังของกระบี่เดียวซีรีส์ของข้า หลินเฟิงรีบหนีไปเร็ว เพลงดาบผาผู้ผา เป็นไปได้อย่างไรกันโชคพริตาเดียวเจ้ากลับรับกระบวนท่าพาผู้ผาระดับปลางเข้าเรือและยกระดับมันขึ้นไประดับปลางขั้นดำได้ทันทีแม้แต่ยอดอัจฉริยะที่แข็งแกร่งถึงระดับสมบูรณ์ของท่านก่อตั้งรัฐฐานก็ยังทำไม่ได้เจ้า
เจ้าเป็นสัตว์ประหลาด The ประเภท film ใดกั was นแน่ translated and narrated by M Media. นี่ เป็นไปได้อย่างไร เจ้ากำลังทำอะไร ลินเฟิง ข้าถูกพิษประหลาดเข้าแล้ว มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยข้าได้ ข้ายังมีภาระหน้าที่สำคัญ ข้าจะตายไม่ได้ ตอนนี้ข้าทำได้เพียงพึ่งพาร่างกายของเจ้า เพื่อขับพิษให้ข้า แย่แล้ว ตันเถียนของข้าเสียหายโดยสิ้นเชิง ข้าไม่สามารถทะลวงผ่านผนึกของผู้ก่อตั้งหลักฐานระดับกลาง ข้าเคยเป็นราชธินามโตหลวงระดับสูงสุด ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะตกต่ำถึงเพียงนี้ในตอนนี้ ถูกผู้หญิงล่วงละเมิด น่าอับอายเกินไปแล้ว ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด สำนักพิงซานการคัดเลือกสิทธิ์เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว สำนักลิงซาน ข้าได้ยินมาว่า จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ชั่วนิรันดร์ผู้เคยพิชิตทวีปซากปรักหักทางเทพหลินเจิ้นเจ้า มาจากสำนักลิงซาน ที่นั่นมีทรัพยากรการบ่มเพาะขั้นสูงสุดของโลก บังเอิญว่าข้ามีบัตรผ่านสำนัก และสามารถเข้าร่วมการคัดเลือกสิทธิ์ได้ สำนักลิงซาน ข้าหลินเฟิงมาถึงแล้ว สำนักลิงซาน สิทธิพี่ท่านมาที่นี่กี่ปีแล้วข้าเข้ารับการประเมินมา7 ปีที่ต่อกันแล้ว และยังไม่ผ่านเลย ไม่น่าเชื่อว่าสำนักลิงซานจะทรงขนาดนี้ ไม่ยิ่งใหญ่เท่าหนึ่งในสำนักสูงสุดของข้าด้วยซ้ำ ผู้อาวุโสผู้ดูแล สิทธิ์ทุกคนเงียบลงข้าคือผู้อาวุโสผู้ดูแลรับผิดชอบการประเมินคัดเลือกครั้งนี้การประเมินคัดเลือกสิทธิ์ครั้งแรกคือการกระตุ้นกรองเทพสวินมินพวกเจ้าจะสัมผัสมันทีละคนตราบใดที่เจ้าสามารถทำให้กรองเทพส่งเสียงได้ความสามารถของเจ้าก็จะถูกวัดได้คนต่อไป ลีซือเหวินสำนักเซียวหยาง นั่นไม่ใช่ลีซือหวันหรอกหรือ The ตำนาน film กล่าว was ว่าเขาเป็นสิทธิแข็ง translated แกร่งที่สุดในรุ่นนี้ and เป็นไปได้สูง narrated ที่เขาจะ by กลายเป็น M-Media ผู้สมัครบริษัทสิบลิงซาน พรสวรรค์โดดเด่นอย่างแท้จริงมองไปทั่วทวีปซากเทพผู้ที่สามารถทำให้กองเทพดังได้5 ครั้งก็มีน้อยมากสมกับเป็นอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นนี้จริง เสียงปอง5 ครั้งพรสวรรค์ไร้เทียมทานนี่คือระดับกึ่งบุตรศักดิ์สิทธิ์ ๆน่าทิมมากเทแล้วข้าคืออัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลของข้าเพื่อบ่มเพาะข้าตระกูลได้ทุ่มเทสมบัติทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะแข็งแกร่งกว่าข้า ผู้บำเพ็ญแท้จริงเทสานเจ้าสำนักเซียวหยาง สมกับเป็นคนที่ข้าจับตามองไว้จริงๆซื้อหวนในรุ่นนี้คงจะไร้เทียมทานแล้วตราบใดที่เขาทำตามข้อตกลงและเข้าร่วมสำนักของข้าปรมาจารย์สินซานก็จะโด่งดังไปทั่วทวีปซากเทพ ผู้อาวุโส ข้าอยากลอง เดี๋ยว ผู้อาวุโสเวียนจี ข้าจะได้ทำตรวจสอบดูแล้วเจ้าหนูเจ้าไม่มีหลักฐานเลยตั้งเทียนของเจ้ามีร่องรอยของการแตกสลายคนไร้ค่าอย่างเจ้าการแต่ต้องกรองเทพสวินมินก็แค่เสียเวลาเปล่าท่านผู้อาวุโสประธานไล่เขาออกไป เดี๋ยว ชื่อเสียงของสำนักลิงซานสำนักที่ยิ่งใหญ่และมีอิทธิพล จะหุนหันพลันแล่นเช่นนี้ได้อย่างไร ข้าเดินทางมานับพันลี้เพื่อแสวงหาการชี้แนะแม้แต่กลองเทพสวินหมิง เจ้ายังไม่กล้าให้ข้าทดสอบสักครั้งเลยหรือ การโต้เถียงของเจ้าไร้ประโยชน์คนไร้ค่าที่แม้แต่ตันเทียนก็ไม่มียังอยากเข้าร่วมการคัดเลือกอีกหรือไล่เขาออกไป ท่านผู้อาวุโสรอเดี๋ยว นี่ไม่ใช่โฉมหน้าอันดับหนึ่งของสำนักลิงซานหรอกหรือสิทธิ์พีลิงซีการยีรูปโฉมงดงามไร้ที่ผิดเช่นนี้
หนังทั้งส่งเกินกำจริงๆว่ากันว่าสิทธิ์จากดินแดนศักดิ์สิท The ธิ์ film was เพื่อจะได้เห็นหน้าของ translated นางสักครั้ง and ถึงกับต่อสู้กัน narrated จนโบราณ by ขั้นแต่ media. นางเป็นศิษย์ของสำนักหลิงซาน เจ้า คือยาแก้พิษเพียงหนึ่งเดียว วันนี้พวกเราช่างโชคดีเหลือเกิน ตั้งแต่สมัยโบราณ สำนักหลิงซานคัดเลือกสิทธิ์ตามคำสั่งบรรพบุรุษ ยึดตามเสียงกลองเทพเสวียนหมิงเสมอ แม้ว่าจะมีร่างกายเป็นมนุษย์ธรรมดา ก็ควรได้รับโอกาสในการทดสอบ ทำไมไม่ให้เขาได้ลองล่ะ แล้วคอยตัดสิน เอาล่ะนั่นก็ให้เขาได้ลองดูให้ทุกคนได้เห็นว่าคนไร้ค่าก็ยังคงเป็นคนไร้ค่าอยู่บนยังคำ เจ้าหนูนี้มีเบื้องหลังอะไรกันที่จริงแล้วสามารถทำให้สิทธิ์พิลินซีเขาออกมาโกร้องแทนเขาได้เขาช่างมีวาสนาดีกับสตรีจริงๆให้ตายเถอะสิทธิ์พี่ยิงลิงซีคือสตรีที่ข้าหมายตาไว้หลังจากที่เจ้าสอบไม่ผ่านข้าจะตัดมือตัดเท้าของเจ้าอย่างแน่นอน นี่ค่อนข้างคล้ายกับเครื่องมือวิญญาณในโลกต้าหลัวชาติที่แล้วของข้าไม่รู้ว่าอาศัยความทรงจำการบ่มเพาะจากชาติที่แล้วจะสามารถกระตุ้นเสวียนหมิงนี้ได้หรือไม่ ข้าพูดอะไรไปแล้วนะพรสวรรค์ของเด็กคนนี้มันแย่เกินไปถ้ากลองเทพจะดังขึ้นมาได้ก็จะพิเขาแล้วสิ แน่นอนว่าค่อนข้างคล้ายกันกับเครื่องมือวิญญาณในโลกต้าหลัวที่ข้าเคยใช้กลองเทพเสวียนหมิงนี้บรรจุรูปแบบเต๋าของการทำงานของโลกให้ข้าใช้วิธีจากชาติที่แล้วในการใช้งานเครื่องมือวิญญาณเพื่อลองดูข้าเข้าใจแล้ว นี่คือความสามารถทั้งหมดที่เจ้ามีหมดโทเค็นเจ้าจะต้องหยุดอยู่แค่นี้5 เสียงเป็นไปได้อย่างไรกันคนป่วยกระสับกระส่ายคนหนึ่งจะระเบิดศักยภาพอันน่าทึ่งเช่นนี้ออกมาได้อย่างไรในทางของข้าผิดพลาดไปแล้วหรือ ข้าใช้สมบัติวิญญาณระดับสูงหลายชิ้นเพื่อล้อมลิซูวนกว่าเขาจะทำให้กรองดันได้5 ครั้งก็แทบเยอะแล้วมนุษย์ธรรมดาสามัญผู้นี้ที่ไม่มีอะไรพิเศษเลยเขาทำได้อย่างไรเป็นไปได้ยังไงไม่คิดเลยว่าคาลิซูวนใช้สมบัติสวรรค์และวัตถุดิบธรณีมากมายนับไม่ถ้วนและทำได้แค่ติดล้อให้ดัง5 ครั้งเท่านั้นเจ้าไอเสสวรรค์นี้ทำได้ยังไงกัน ดูแล้วเข้า เสียงกลองดูเหมือนจะไม่หยุดเลย 6 เสียงระดับประเทศข้าไม่เคยเห็นเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย สวรรค์ดูนั่นสิตรองดันไป8 ครั้งแล้วหน้าจอเพลย์จะแตกแล้ว 8 เสียงโอ้พระเจ้า8 เสียงระดับขึ้นประเทศสวรรค์ คึงวรศักดิ์สิทธิ์การที่สามารถเป็นคึงวรศักดิ์สิทธิ์ได้อนาคตเขาจะมีเกียรติยศไร้ขีดจำกัดในลิงซานแน่นอน กี่ปีแล้วที่สำนักลิงซานของเราไม่ปรากฏขึ้นประเทศท่านผู้อาวุโสประธานพายุแบบไหนที่เราไม่เคยเจอมาแล้วบ้างเจ้าต้องควบคุมอารมณ์ของเจ้า เป็นไปไม่ได้เจ้าเสสวะที่ไม่มีหลักฐานกลับทำให้มันดังถึง8 ครั้งภาพลวงตามันต้องเป็นภาพลวงตาแน่ๆดูนั่นสิกลองเทพสวินมิงยังไม่ยุบเลยเสียงกลองยังไม่จางหายไปอีกหรือ9 ครั้ง เสียงที่เก้า เสียงที่เก้าในตำนานนี้ มันช่างน่าเหลือเชื่อจริง The ตำนาน film เล่า was ว่าระหว่างการคัดเลือกเข้า translated สำนัก and ผู้ที่สามารถ narrated ทำให้กองเทพ by กลางวันได้ 9 ครั้งคือมหาจักรพรรดิอินทรันเมื่อพันปีก่อนเมืองเจันเจ้าในที่สุดเราก็ได้รอคอยใครบางคนที่สามารถฟื้นฟูสำนักลิงซานได้ วงแหวนแต่ละวงของกลองเทพเสวียนหมิงนี้จริงๆแล้วตรงกับบางอย่างเช่นวงแหวนวิญญาณวงหนึ่งถ้าเช่นนั้นเหนือวงแหวนวิญญาณทั้ง 9จะต้องมีวงแหวนที่10ที่นำไปสู่แดนเทพ ดูสิดูมันจะมีเสียงต่ออีกครั้งกำลังจะประทุขึ้น อะไรนะการกังวลครั้งที่ 9 ก็เป็นขีดจำกัดของกลองเทพสวินมิงแล้วมันจะยังกังวลต่อไปได้อย่างไร เป็นไปตามที่ข้าคาดไว้ให้ข้าแสดงให้พวกเจ้าเห็นพลังที่แท้จริงของการกลับชาติมาเกิดของจักรพรรดิต้า
เป็นไปไม่ได้ กันกำวันครั้งที่10น่าสนใจ มีผู้ทรงพลังอีกคนปรากฏตัวขึ้นแล้ว ที่เรียกว่าเต่าตามธรรมชาติรูปแบบหมุนเวียน เสียงที่10นี้บรรจุการทำงานของสรรพสิ่งในจักรวาลรูปแบบมหาเต๋าเป็นไปได้ไหมว่าพรสวรรค์ของเขาได้ก้าวข้ามเจ้าสำนักไปแล้ว ไปถึงระดับบุตรเทพแล้ว โอ้พระเจ้าดูสิทรินพลังหลากสีกำลังไหลเข้าสู่ร่างของชายหนุ่มผู้นี้อย่างต่อเนื่องดวงเทพสวินมินกำลังช่วยเขาปรับแต่งร่างกายมันคือดวงเทพสวินมินที่กำลังยอมรับในของมันการที่สามารถทำให้แม้แต่ดวงเทพสวินมินยอมจำนนต่อเขาได้แม้แต่เจ้าสำนักวิญญาณก็ยังทำไม่ได้ชายหนุ่มผู้นี้พรสวรรค์ของเขานั้นไม่ธรรมดาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นของสำนักวิญญาณบุตรศักดิ์สิทธิ์ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วจริงๆหากบุตรศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นเจ้าสำนักในอนาคตข้าก็จะได้รับประโยชน์ด้วยเช่นกันและมีชื่อเสียงเลื่อนลือไปชั่วนิรันดร์ผมเห็นตั้งแต่แรกเห็นว่าเขาเป็นอัจฉริยะที่หาใครเทียบไม่ได้เมื่อคืนนี้ทั้งหมดเป็นเพราะข้าที่ใช้วิธีโยนเรย์เพื่อดึงพรสวรรค์ทั้งหมดของเขาออกมาข้ารังเกียจไรยังไอซินดี เป็นเวลาหลายร้อยปีสำนักหลิงซานของข้าในบรรดา3สำนักใหญ่อยู่อันดับล่างสุดบัดนี้เมื่อบุตรเทพได้ปรากฏตัวขึ้นเวลาแห่งการผงาดขึ้นของเราก็มาถึงแล้ว ข้ารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่จริงๆร่างกายของข้าเต็มไปด้วยพลัง ขอแสดงความยินดีที่ได้เป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ของลิงซานขอเชิญท่านไปพบกับท่านประมุขนิกายพร้อมกับข้าเถิด เดี๋ยวก่อนเขาที่ตันเทียนถูกทำลายเศษสวัสดิ์ที่มีราปิญญาณไม่สามารถกระตุ้นของเทพสวินมิงได้เขาต้องใช้แผนการดูกลอุบายบางอย่างแน่ๆมันต้องเป็นวิธีโกงแน่ๆที่ทำให้กองเทพถูกกระตุ้น เจ้าบอกว่าบุตรเทพโกงอย่างนั้นหรือเจ้ามีหลักฐานอะไร หลักฐานที่ดีที่สุดคือให้เขากับข้าประลองชีวิตและความตายกันเมื่อถึงตอนนั้นความจริงก็จะถูกเปิดเผยเจ้าเศษสวัสดิ์ถ้าเจ้าสารภาพตอนนี้ว่าเจ้าใช้วิธีโกงเพื่อกระตุ้นกองเทพข้าจะไว้ชีวิตเจ้าคุณชายผู้มั่งคั่งเช่นพวกเจ้าที่พึ่งพาแต่ผู้ที่ได้รับการคุ้มครองจากอำนาจตระกูลข้าเห็นมามากแล้วลี่ซื่อหวันได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตการสร้างหลักฐานกันตัวแล้วในขณะที่บุตรเทพยังคงเป็นมนุษย์ธรรมดาที่แม้แต่จะรวมพลังปราณในตั้งเทียนยังไม่ได้ทั้งสองไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลยนี่มันไม่ยุติธรรมบุตรเทพยังไม่ได้รวมตัวตันเถียนเขาจะแข่งขันได้อย่างไรใครบอกว่าพวกเขาจะแข่งขันกันไม่ได้ให้ดูนั้นสิท่านปรมาจารย์ที่สอนท่านผู้นั้นเดบอมพาร์ชันตินขอบเขตกันก้าวสู่มหายาแล้วนับตั้งแต่สำนักลิงซานก่อตั้งขึ้นศักยภาพของบุตรเทพย่อมเหนือกว่าสิทั่วไปอย่างแน่นอนหากลินฟังดูเหมือนบุตรเทพจริงๆการต่อสู้คาร์ดาย่อมไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนบุตรเทพต้องการเอาชนะลี่ซื่อหวันมันเป็นไปไม่ได้เลยดูเหมือนว่าบุตรเทพจะตกอยู่ในอันตรายในครั้งนี้ตอนนี้ให้คาลิซูวันลองแสดงให้ทุกคนดูพลังที่แท้จริงของบุตรเทพผู้นี้ไม่มีทางชนะหากต่อสู้กับผู้ที่อยู่ในระดับสูงกว่าดูท่าทางข้าคงทำได้แค่เสียงดวงสักครั้งเท่านั้นที่สามารถใจคุมมีของข้าได้นับว่าเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตของเจ้าแล้ว The film was translated and narrated by M Media. อะไรนะบุตรศักดิ์สิทธิ์กลับใช้ร่างมนุษย์รับการโจมตีจากชุนก่อตั้งหลักฐานคนผู้นี้อยู่ในขั้นเริ่มต้นของการสร้างหลักฐานเหนือกว่าข้าไปทั้ง1ขอบเขตใหญ่โดยสมบูรณ์ยิ่งไปกว่านั้นเพลงดาบพาผู้พาของข้าเพิ่งจะอยู่ในขั้นสำเร็จขั้นสูงยากที่จะชนะการแข่งขันข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมีความแข็งแกร่งอยู่บ้างที่สามารถต้านทานพลังของข้าได้ถึงภาษาไทยแต่การทดสอบจบลงแล้วข้าจะไม่ปราณีมันสามารถประตูออกมาได้ในพริบตาอะไรที่แข็งแกร่งเช่นนี้แม้แต่โฮมิติโกยังสั่นสะเทือนเพราะมันเจ้าเด็กนี้ทนไม่ไหวหรอวันนี้คือซื่อหวันจะเอาชนะมนุษย์ธรรมดาคนนี้ได้อย่างให้ได้เข้ามาแทนที่เขาโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่จะได้เป็นบุตรเทพซื่อหวันแค่พยายามให้เต็มที่ก็พอชาติที่แล้วของข้าในโลกต้าหลวงบ่มเพาะอย่างระมัดระวังจนถึงจุดสูงสุดแต่เพราะข้ามีเจตนาดีสุดท้ายก็ถูกทรยศสังหารตอนนี้ได้เกิดใหม่ที่นี่
หลังจากนี้ข้าจะสังหารอย่างเด็ดขาดแก้แค้นข้าต้องการพัฒนาขอบเขตของข้าต่อไปการยังรู้เพลงดาบผ่าภูผาอีกครั้งเจ้าคิดหรือว่าวิชาดาบพาผู้พาระดับลิงคันทำจะเอาชนะข้าได้ด้วยคำดาบที่อ่อนแอเช่นนี้ไม่พอแม้แต่จะจิ้มฟันข้าด้วยซ้ จริงๆไม่ง่ายเลยบรรลุถึงขั้นสมบูรณ์แบบดีมาก ำพาที่ตายเอ็งกระบี่พาภูเขาที่ไร้ดินสอนี้ไม่แม้แต่จะเทียบได้กับเส้นขนที่ข้าทิ้งไป เพลงดาบผ่าภูผา เกิดอะไรขึ้นลี่ซื่อหวนเขาถูกเพลงกระบี่พาภูเขาพัดกระเด็นไปจริงๆ สามารถบรรลุถึงขอบเขตความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้จริงๆถ้าสู้สู่ความสมบูรณ์แบบอย่างรวดเร็วนี่อาจเป็นการเสริมพลังให้กับเทคนิคการต่อสู้ในตำนาน เหตุได้เพียงแค่พือบทอาเดียวถึงทะลวงขึ้นถึงขอบเขตสมบูรณ์ได้อีกแล้วแม้จะเป็นอสูรที่มีพรสวรรค์สูงส่งก็ยังต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะ The เชี่ยว film ชาญ was translated and narrated by ตอง M เทศวินมิงเป็น Media. การเลือกที่ถูกต้องจริงๆข้าบอกแล้วว่าบุเทศมีความสามารถพิเศษอย่างยิ่ง เป็นไปไม่ได้นี่มันเป็นไปไม่ได้ข้าเริ่มฝึกฝนตั้งแต่ช่วงก่อตั้งรักฐานวิชาดาบระดับเสวียนข้าจะสู้เขาไม่ได้ยังไงวิชาดาบระดับลิงคันทำเป็นไปไม่ได้มันต้องเป็นเรื่องบังเอิญแน่ๆเมื่อซื่อหวนเอาจริงแค่เพียงนิ้วเดียวก็สามารถบดขยี้เขาให้ตายได้ซื่อหวนเมื่อเจ้าเอาจริงเจ้าเป็นคนเดียวที่ทำให้เขาซื่อหวนต้องจริงจังได้ถึงขนาดนี้เช่นนั้นข้าจะให้เจ้าตายอย่างสมบูรณ์โรคกายเพชรไม่ถูกรบกวนด้วยสรรพสิ่งคล้ายพนิษ ลี่ซื่อหวนเพื่อที่จะเอาชนะบุเทศแท้จริงแล้วไม่ลังเลที่จะใช้พลังกลางในตั้งเทียนเกินขีดจำกัดฝืนใช้กระบวนท่าดาบต้องหาระดับลิงคันสูงเพลงฟันอัศนีเพลิงโลหิตทักษะนี้จะมอบให้เขาชั่วคราวซึ่งก็คือความแข็งแกร่งของคันสาวรักทางคันปลายแต่เมื่อใช้ทักษะต้องห้ามแล้วนั่นหมายถึงการใช้ศักยภาพเกินขีดจำกัดภายในระยะเวลา1 ปีนี้ระดับการบ่มเพาะของลี่ซื่อหวนเกรงว่าอาจจะไม่สามารถพัฒนาขึ้นได้อีกแม้แต่น้อย แม้ว่าพรสวรรค์ของบุตรเทพพัฒนาขึ้นแต่ระดับการบ่มเพาะของพวกเขายังห่างกันมากเกินไปลีซือเหวินยกระดับตัวเองแบบฝืนธรรมชาติบุตรเทพอาจจะล้มลงตรงนั้นเลยใช่ไหม ไอเซสวัตวิชาดาบของข้ารถเร็วดุดสายฟ้าคงเกือบจะทำให้ตามหมายของเจ้าบอสแล้วใช่ไหมตอนนี้เจ้าก็เป็นบรรลุแก่ที่เราการเชื่อกำลังจะถูกฆ่าสับเป็นชิ้นๆเจ้ากลัวหรือไม่วิชาดาบคีบเลิงสายฟ้าของข้าได้ทำให้เจ้าหมุนวนไปมาแล้วข้าจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายถ้าเจ้าคุกเข่าขอความเมตตาตอนนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าพูดมา เปลวเพลิงสีชาติสายฟ้าในชาติที่แล้วข้าก็บ่มเพาะทักษะวิญญาณที่คล้ายกันพูดมาได้มาด้วยกันครูพูดมาทักษะของเขาคล้ายกับทักษะวิญญาณจากชาติที่แล้วของข้าให้ข้าใช้ความทรงจำการบ่มเพาะของข้าเพื่อดูแม้ว่าข้าจะไม่สามารถเข้าใจความหมายอันลึกซึ้งของมันได้อย่างสมบูรณ์แต่ข้าก็สามารถมองเห็นข้อบกพร่องในทักษะดาบของเขาได้เลิกโตแทนซะซื่อหวนดูเหมือนว่าเพลงฟันอัศนีของเจ้าได้บรรลุถึงขอบเขตความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แล้วจงช่วยโอกาสนี้ไว้รีบลงมือเร็วเข้าไว้ใจซะข้าเห็นข้อบกพร่องแล้ว The film was translated and narrated เป็นไป by ได้อย่างไร M Media. แม้แต่ได้ขอบเขตที่ทรงพลังอย่างของเจ้าและของข้าก็เป็นไปไม่ได้ในชั่วพริบตาที่จะมองเห็นจุดอ่อนในเพลงฟันอัศนีบุตรเทพชนะแล้วเขาเอาชนะลี่ซื่อหวนได้สำเร็จบุตรเทพไม่เพียงแต่สามารถทำลายวิชาดาบขั้นทมินได้สำเร็จแต่ยังใช้เพียงกระบวนท่าเริ่มต้นเดียวคือท่าผาภูผาเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ที่อยู่คนละระดับพรสวรรค์ของเขานั้นยังไม่ถึงจริงๆซื่อหวนรีบตื่นขึ้นมาเร็วเข้าให้สัตว์เลวเจ้ากล้าที่ยังไงมาทำร้ายสิทธิสำรองของข้าอาทิตย์ก็มีสมควรตายข้าไม่ The ใช่ไอ้สาร film เล was ว translated and ข้าชื่อหลิงเฟิง narrated by M Media. เขาเป็นคนกดดันข้าอย่างชัดเจนแต่เจ้ากลับหันมาต้องการประหารข้าพวกเจ้าเกิดมาเป็นมนุษย์แต่กลับไม่ทำตัวเหมือนมนุษย์เจ้ากล้าที่ยังไงมาเรียกทำผู้นี้ว่าไม่ใช่คนเจ้านุ่มข้าขอแนะนำให้เจ้าทำทุกดี ทุกสิ่งย่อมมีเหตุผลของมัน เจ้ามีสิทธิ์อะไรแม้ลินเฟิงผู้นี้จะสมส่งในฐานะบุตรศักดิ์สิทธิ์แต่เขากลับทำให้ท่านปรมาจารย์เทียนคุณเครื่องเกรงว่าอนาคตของเขาคงจะไม่ง่ายนักท
ท่านปรมาจารย์ขีสารเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ในระดับมหายานตำนานเล่าว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจจากคิดค้นวิชายุทธอันไร้ผู้ใดเทียบเทียมได้ด้วยตนเองคิดค้นวิชายุทธอันไร้ผู้ใดเทียบเทียมได้ด้วยตนเองดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์กระบวนท่าที่สารวิชาพึ่งพานี้ลึกลับและเป็นแปลงตลอดเวลาและหลบพึงอย่างยิ่งด้วยกระบวนท่าพึ่งพาเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้ฝึกตนขั้นแก่วิญญาณกลายเป็นเท่าทุลี ในเมื่อเจ้าดื้อรั้นนะก็อย่าโทษทัพผู้นี้เลยกระบวนท่าที่สอนเจ้าสมจอมปีข้าเจ้าคงไม่ได้ทำตัวเป็นมนุษย์เช่นกัน เจ้าเป็นคนพูดเองว่าจะลงมือก่อน สมจอมตีข้าทัพผู้นี้เขาชราผู้มีอายุ1,300 ปีนี่เป็นสิ่งที่ยอมรับได้หรือนี่ไม่ดีเลยเจ้านุ่มข้าจะบอกเจ้าเดี๋ยวนี้ว่าการยุคนที่เจ้าไม่ควรยุนั้นหมายความว่าอย่างไรผู้ที่จะต้องทนทุกข์ทรมานก็คือตัวเจ้าเองคนชิงเทสานผู้นี้แท้จริงแล้วใช้ขอบเขตมหายานของเขาเพื่อรังแกผู้ฝึกตนขั้นรวบรวมปราณไรยังไอเกินไปแล้ว พวกเขาลม เขาท่านทานแรงกดดันของท่านปรมาจารย์เทียนได้จริงๆเป็นเวลานานขนาดนี้เหลือเชื่อจริงยังไม่คุกเข่าก็ความไม่ตายหรือถ้าอย่างนั้นเขาไปตายซะข้าเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่งในเมื่อข้าสามารถมีชีวิตอีกครั้งได้ข้าหลินเฟิงจะไม่มีวันคุกเข่าให้ใครเด็ดขาดไม่มีใครสามารถทำให้ข้าก้มหัวได้อีกข้าคือหลินเฟิงเราต้องปกป้องอัจฉริยะผู้นี้ลินเฟิงบังอาจปรมาจารย์ของสิงห์พรสวรรค์ของบุษศักดิ์สิทธิ์ทำให้บรรพจารย์ตกใจจริงๆคารวะท่านปรมาจารย์หงสิงห์คารวะท่านปรมาจารย์หงสิงห์ The film was คารวะท่านปรมาจารย์ห translated งสิงห์ and narrated by Ed Media. เจ้ากล้าโจมตีบุษศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรเจ้าไม่เห็นกฎสำนักลิงซานของข้าอยู่ในสายตาเลยหรือท่านปรมาจารย์ผู้นี้ไม่กล้าแต่เจ้าเด็กนี่ลินเฟิงถูกเลือกโดยตรองเทสบินมินในฐานะผู้มีพรสวรรค์จากสวรรค์เขาเป็นบุษศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการยอมรับแล้วเจ้ากล้าที่จะลบหลู่บุษศักดิ์สิทธิ์อย่างเปิดเผยได้อย่างไรนี่เป็นความคิดอันใดสิทธิผู้นี้รู้ถึงความผิดของข้าแล้วทำไมเจ้าไม่รีบขอโทษบุษศักดิ์สิทธิ์เสียเล่าข้าขออภัยบุตรเทพผู้สมศักดิ์ผู้ทำตายผู้นี้ไม่สามารถจดจำบุคคลสำคัญได้ข้าเพียงต้องการทดสอบเล็กน้อยจิตแห่งเท้าของบุตรเทพและจะไม่มีทางทำร้ายท่านอย่างแท้จริงข้าหวังว่าท่านจะให้อภัยข้าได้เท่าผู้นี้กำลังวางแผนอะไรอยู่อีกเช่นนั้นข้าจะลงโทษเจ้าโดยส่งเจ้าไปที่ศาลาลิงฮาวาเพื่อรดน้ำด้วยวิเคราะห์เป็นเวลา3 วันตกลงข้าเก่งเรื่องการรดน้ำด้วยปุ๋ยคอกมาตั้งแต่เด็กข้าชอบการรดน้ำด้วยปุ๋ยคอกมากที่สุดลินฟงตามข้ามาพบเจ้าสำนักใช่ถ้ำเซียนแห่งสำนักหลิงซานลินฟงวันนี้เจ้าได้กลายเป็นบุตรเทพแล้วและยังเป็นของสำนักลิงซานของข้าเจ้าสำนักหลิงซานผู้สมัครสำหรับตำแหน่งเจ้าสำนักในอนาคตปรมาจารย์และศิลป์เหล่านี้ล้วนเป็นผู้ทรงพลังจากยุคโบราณปรมาจารย์สิงห์การบ่มเพาะของพวกเขานั้นเข้าสู่ขอบเขตเซียนมานานแล้วเจ้าสามารถเลือกหนึ่งในพวกเขาให้เป็นอาจารย์ในอนาคตของเจ้าได้อะไรนะบรรพบุรุษเหล่านี้ล้วนอยู่ในขอบเขตเซียนหรือน่าจะคล้ายกับขอบเขตของโลกต้าหลัวแปลกจริงบุษศักดิ์สิทธิ์ดูธรรมดามากพรสวรรค์และหลักฐานยังไม่ได้ทำสิทธิ์นอกบางคนด้วยซ้ำท่านเทียนของบุษศักดิ์สิทธิ์ปกครองมาแต่กำเนิดแม้การบ่มเพาะจากเขาหน้าปีก็เป็นได้แค่นักศิลปะการต่อสู้ที่ติดอยู่ในขั้นกลั่นปราณไปตลอดชีวิตแต่เราเห็นกับตาตัวเองลินเฟิงเอาชนะบุตรคันเซียลี่ซิวันได้แม้แต่กรองเทสบินมินก็ยังเต็มใจยอมรับบุตรศักดิ์สิทธิ์เป็นนายสันนิษฐานว่าบุตรศักดิ์สิทธิ์มีคำอลิกซึ่งเพียงแต่ดวงตาทางของเราไม่อาจมองถึงได้บุตรศักดิ์สิทธิ์หากท่านสามารถเข้าร่วมสำนักของสิ่งของข้าได้ข้าจะมอบศิลาเหล่านั้นให้ท่านสมบัติวิญญาณ1,000 ปีจากทวีปทองแดงคงเพื่อใช้หลอมรวมตนเองหลังจาก500 ปีท่านต้องส่งตันเทียนได้แน่นอนหรือเข้าร่วมสำนักตรงสิ่งของข้าด้วยความช่วยเหลือจากทศเทพสุริยะพลันตรงสิ่งของข้าการฟื้นตันเทียนใช้แค่300 ปีข้าจะเสนอผลิตมังกรโลหิต30,000 เม็ดบุตรศักดิ์สิทธิ์ท่านยินดีรับข้าเป็นอาจารย์หรือไม่ผลิต30,000 เม็ดนี้มันอะไรกันข้าจะเสนอยกเทพกสวรรค์100,000 เม็ดที่คาดวันมาทั้งชีวิตอีก100 ปีท่านจะส่งตันเทียนได้แน่นอนคารวะท่านปรมาจารย์อาวุโสทุกท่านท่านบุตรเทพกีซานเจ้าไม่ถูกลงโทษให้ไปที่ศาลาลิงฮาวาเพื่อรดน้ำดอกไม้และสำนึกผิดหรือแล้วเจ้ามาอยู่ที่นี่ทำไมรายงานท่านปรมาจารย์อาวุโสสิงห์
สิทธิผู้นี้ได้ทำโทษเสร็จสิ้นก่อนกำหนดแล้วอีกอย่างข้าลมลายในพรสวรรค์จะน้อยใจไม่ไหวข้าหวังว่าปรมาจารย์อาวุโสทุกท่านจะให้โอกาสผู้น้อยผู้นี้อย่าแข่งขันกับสิทธิผู้นี้เลยบุตรเทพตราบใดที่ท่านรับข้าเป็นอาจารย์ข้าไม่เพียงแต่จะช่วยท่านซ่อมแซมทันทีของท่านได้แต่ยังให้ท่านเข้าใจเต่าในความสุขสูงสุดได้อีกด้วยมองต่อไปไม่ได้แล้วมองต่อไปจะเป็นคาลาเมิร์ดเป็นอย่างไรบ้างบุตรเทพตราบใดที่ท่านรับข้าเป็นอาจารย์เหล่านำเหล่านี้จะทั้งวันทั้งคืนช่วยท่านบ่มเพาะ บุตรเทพบำเพ็ญเพียรรอบ่มเพาะตันเถียนวิชาลับห้องหับนี้เจ้าควรจะเพลิดเพลินกับมันด้วยตนเอง ใครกำลังพูดหรือไร ชิงเหอ เป็นผู้อาวุโสชิงเหอ มันจะใช้เวลา100 ปีรอให้บุตรเทพซ่อมแซมตันเถียนของเขาคงจะกลายเป็นกระดูกแก่ตอไปแล้วบุตรเทพข้ามีวิชาดาบแห่งความโกลาหลหากพรสวรรค์ของบุตรเทพเพียงพอ10 ปีก็เพียงพอแล้ว 10 ปีชิงเหอจะพูดจาเหลวไหลได้อย่างไร ชิงเหอเจ้าผู้ฝึกตนคันเป็นเทพธรรมดาจะมีความสามารถอะไรได้ข้าเห็นว่าเจ้าไม่ได้แค่พิการจิตใจของเจ้าคงไม่ปกติด้วยใช่ไหม บุตรเทพวิชาดาบแห่งความโกลาหลที่ข้าบำเพ็ญเพียรเป็นวิชาสูงสุดของสำนักหลิงซานสามารถสร้างร่างกายของเจ้าขึ้นใหม่ได้แทนที่ตันเถียนด้วยคมดาบเมื่อเจ้าบรรลุถึงขั้นสมบูรณ์แบบยังสามารถหล่อหลอมเป็นกายดาบอมตะได้อีกด้วยร่างเทพไร้ขอบเขตอันดับ1 แห่งสังภพ ตันเถียนสามารถซ่อมแซมได้ใน10 ปีถ้าอย่างนั้นเราจะรออะไรอยู่ให้ชิงเหอเป็นอาจารย์ของเราวิชาดาบแห่งความโกลาหลเป็นทักษะที่เข้าใจยากอย่างยิ่งอัจฉริยะจนนับไม่ถ้วนเคยเลือกที่จะฝึกฝนแต่ไม่สามารถเข้าใจได้ยิ่งไปกว่านั้นยังถูกเจตจำนงดาบสะท้อนกลับนี่มันหาที่ตายชัด บรรพบุรุษผู้ทรงเกียรติสิทธิผู้นี้เต็มใจที่จะลองรับชิงเหอเป็นอาจารย์ของเจ้าเข้าใจเคล็ดวิชาดาบแห่งความโกลาหลได้ในทันที ๆอะไรนะเข้าใจได้ทันทีเลยหรือไร้สาระแม้แต่อัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่มหาจักรพรรดิผู้เป็นองค์ตลิงเจินเจ้าไม่ทำความเข้าใจวิชาดาบแห่งความโกลาหลก็ยังต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายเดือน เลวไหลสิ้นดีแล้วเจ้าต้องการที่จะเข้าใจมันในทันทีความลึกลับของวิชากระบี่แห่งความโกลาหลมันเป็นเพียงความฝันกลางวันเท่านั้น ท่านอาจารย์โปรดสอนเคล็ดวิชาดาบแห่งความโกลาหลให้สิทธิ์ด้วย โอ้ไม่นะรากฐานของบุตรเทพช่างอ่อนแอเสียจริงเมื่อครู่ข้าโอ้อวดเกินไปแล้วบุตรเทพข้าได้ถ่ายทอดวิชาดาบแห่งความโกลาหลเข้าไปในทะเลแห่งจิตสำนึกของเจ้าแล้วบัดนี้เจ้าสามารถทำความเข้าใจมันได้แล้ว ขอรับท่านอาจารย์วิธีการฝึกฝนเคล็ดวิชาดาบแห่งความโกลาหลนี้คือแรงโน้มถ่วงแทนที่ตันเถียนด้วยคมดาบ นี่เทียบเท่ากับชาติที่แล้ววิญญาณยุทธของปรมาจารย์วิญญาณยุทธในโลกโตหัวการฝึกฝนเคล็ดวิชาดาบแห่งความโกลาหลข้าเข้าใจแล้วยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆปรากฏขึ้นเลยมันจะฝึกฝนได้ง่ายขนาดนั้นได้อย่างไรชิงเหอเจ้ากำลังไร้เหตุผลหากบุตรศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าใจและพรสวรรค์ถูกตัดขาดเจ้าจะเป็นคนบาปของสำนักลิงซานของข้า ไอเด็กนี่ข้ายังไม่ได้อธิบายหลักการบ่มเพาะให้เจ้าฟังเลยเจ้าจะเริ่มบำเพ็ญเพียรได้อย่างไร อะไรนะพลังงานแห่งฟ้าดินกำลังทุ่งทานนี่คือปรากฏการณ์ของการเข้าใจวิชากระบี่แห่งความโกลาหล รีบดูเร็วเข้าการบ่มเพาะของเขากำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วสามารถมองเห็นต้นแบบของกายดาบได้อย่างลิลานเพียงชั่วพริบตาเดียวเขาก็สามารถบรรลุวิชากระบี่แห่งความโกลาหลขั้นแรกได้จริง ใกล้แล้วคำโอ้อวดในที่สุดก็เป็นจริงรีบดูเร็วเข้าบุตรศักดิ์สิทธิ์ยังคงพัฒนาต่อไปโอสวรรค์บุตรเทพได้บรรลุวิชากระบี่แห่งความโกลาหลขั้นที่10ไม่เพียงเท่านั้นร่างกายของบุตรเทพกำลังถูกหลอมสร้างขึ้นใหม่จากขั้นกลางของการกัดกรานแล้วได้ถูกยกระดับสู่ขั้นสมบูรณ์ของการกัดกรานเมื่อก่อนข้าใช้เวลาถึง5 ปีกว่าจะทำได้น่าตกใจขึ้นไปแล้วพร้อมกับเกสิประดับในวันเดียวแม้แต่มหาจักรพรรดิผู้เป็นยุราลิงเจนเจ้าก็ยังทำไม่ได้สำนักลิงซานของเราจะต้องรุ่งเรืองอย่างแน่นอนปรากฏการณ์สภาพอากาศที่ปกตินี่คือมหาอำนาจท่านใดแต่ลงเข้าสู่ขอบเขตอันยิ่งใหญ่นี่มันเลือดเชื่อเกิดไปแล้ว
ปรากฏการณ์แห่งต้นกำเนิดสรรพสิ่งนี้ความเป็นหนึ่งเดียวของฟ้าดินและมนุษย์ไม่เคยปรากฏมานานหลายสิบปีแล้วจะต้องมีปรมาจารย์ในดิคาลิงซานที่บรรลุขอบเขตสูงสุดด้วยการต่อสู้ The film was translated and เป็นอย่างไรบ้าง narrated by บัดนี้บุตรเทพเจ้าสามารถรับข้าเป็นอาจารย์ได้แล้วใช่หรือไม่ ไม่ได้พรสวรรค์ของบุตรเทพนั้นยอดเยี่ยมแม้ว่าเขาจะบรรลุขอบเขต10 ชั้นในวันเดียวนั่นเป็นเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้นการฝึกฝนวิชาดาบแห่งความโกลาหลยิ่งฝึกฝนไปมากเท่าไรก็ยิ่งยากที่จะทะลุผ่านนอกจากมหาจักรปณิธที่เฮเลนจากจิตแล้วไม่มีใครสามารถฝึกฝนจนถึงขอบเขตที่สมบูรณ์ได้อีกเลยจริงเหรอเจ้าฝึกฝนมา200 ปีแล้วก็ยังไม่สำเร็จสุดท้ายเจ้ายังต้องทนทุกข์จากการถูกข่มดักย้อนกลับต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่บนรถเข็น อะไรนะ เจจำนงดาบมีปฏิกิริยาสะท้อนกลับนั้นหรือทำไมไม่พูดเร็วกว่านี้ สำนักลิงซานของเราคอยมาหลายร้อยปีเพื่อให้กำเนิดบุตรเทพคนใหม่ผู้นี้หากเขาไม่สามารถสำเร็จได้เช่นนั้นเจ้าชิงเหอจะเป็นคนบาปชั่วนิรันดร์ของสำนักลิงซานบุตรเทพข้าคิดว่าท่านควรจะรับท่าผู้นี้เป็นอาจารย์การกระเก็บเก็นแพ้และสมสร้างอย่างยิ่งน่าได้ขึ้นไปอีก เมื่อเขาพลาดทางนิกายลิงซานของเราก็จะหมดหวังที่จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งโดยสิ้นเชิงยิ่งไปกว่านั้นบอกว่าชิงเหอจะเป็นผู้อาวุโสแต่ลำดับอาวุโสในนิกายของนางยังตื้นเขินนางไม่เข้าใครอย่างแน่นอนคุณสมบัติที่จะรับบุตรเทพเป็นศิษย์หากเจ้ายังยืนกรานที่จะรับเขาเป็นอาจารย์เจ้าก็ทำได้เพียงเข้าร่วมนิกายในฐานะศิษย์ธรรมดาเท่านั้นการปฏิบัตินั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว แม้การฝึกดาบโกลาหลจะมีความเสี่ยงแต่สิ่งนี้คือวิธีที่จะช่วยให้ข้าฟื้นฟูจุดตันเถียนได้เร็วที่สุดเจ้าไม่สามารถมีทั้งปลาและอุ้งเท้าหมีได้ดูเหมือนว่าข้าคงต้องเสี่ยงดูในเมื่อเป็นเช่นนั้นศิษย์ผู้นี้ก็ยินดีที่จะสละตำแหน่งบุตรเทพข้าคิดว่าเจ้าเป็นอัจฉริยะเสียอีกเจ้าหนูไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นไอ้โง่คันสุดยอดที่จะรับจริงเหรอผู้ไร้ประโยชน์ผู้นั้นเป็นอาจารย์ บุตรเทพคือความรุ่งโรจน์สูงสุดของนิกายลิงซานเจ้ารู้หรือไม่ว่ามีสิทธิ์กี่คนปรารถนาที่จะได้รับสถานะนี้หากเจ้าสละสถานะบุตรเทพเจ้าก็จะกลายเป็นเพียงศิษย์ธรรมดาการปฏิบัตินั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว คมดาบที่คมกริบย่อมมาจากการรับคมศิษย์ผู้นี้เพียงต้องการพิสูจน์ให้สำนักหลิงซานเห็นว่าแม้ว่าข้าหลิงเฟิงจะไม่ใช่บุตรเทพอีกต่อไปแล้วก็ไม่มีสิ่งใดจะหยุดยั้งข้าจากการบรรลุเต่าอันยิ่งใหญ่ในอนาคตได้หากแม้แต่การทดสอบเล็กน้อยเช่นนี้การทดสอบเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ข้ายังไม่อาจทนทานได้แล้วข้าจะช่วยให้สำนักหลิงซานของเรากลับมารุ่งเรืองได้อย่างไรสมแล้วที่เป็นบุตรเทพที่ถูกเลือกโดยกองเทพสวินมินความกล้าหาญและจิตวิญญาณเช่นนี้เมื่อมองไปทั่วสีดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ยากที่จะหาคนเช่นนี้ได้อีกพวกเราฝึกฝนมานับพันปีแต่คุณธรรมของเรายังไม่ดีเท่ารุ่นน้องเลยโอสวรรค์ข้าลายใจยิ่งหนัก ถ้าเช่นนั้นก็ให้ไปตามที่อรสวรรค์กล่าวลินฟงจากนี้ไปเจ้าจะเป็นเพียงศิษย์ส่วนตัวของผู้อาวุโสชิงเหอ ใช่ข้าสงสัยว่าการตัดสินใจของข้าในตอนนี้จะถูกหรือผิดดูเหมือนว่าข้าต้องเสี่ยงแล้วสิทธิรักเจ้าได้บรรลุถึงชั้นที่10แล้วหลังจากถูกชำระล้างด้วยวิชาดาบแห่งความโกลาหลแล้วข้าคาดว่าตันเถียนของเจ้าคงจะฟื้นตัวได้เกือบทั้งหมดแล้วท่านอาจารย์แล้วเราจะบ่มเพาะในขั้นสร้างหลักฐานหรือยังไม่ถึงเวลาเจ้าบอกได้อย่างไรวิชาดาบแห่งความโกลาหลเป็นของสำนักหลิงซานเป็นวิชาบำเพ็ญเพียรที่ครอบงำที่สุดหากคนธรรมดาบำเพ็ญเพียรถึงระดับปัจจุบันของเจ้าพวกเขาคงจะเข้าสู่ขั้นก่อตั้งรากฐานไปแล้วแต่เจ้าสิทธิ์ของข้าแตกต่างออกไปตันเถียนที่เสียหายของเจ้าสามารถช่วยเจ้ากดข่มระดับของเจ้าได้ก่อนที่มันจะได้รับการซ่อมแซมจนสมบูรณ์เจ้าสามารถบำเพ็ญเพียรวิชาได้มากขึ้นเพื่อสะสมพลังตันเถียนหากข้าต้องการบรรลุเต่าอันยิ่งใหญ่ดูเหมือนว่าข้าจะต้องไปถึงพลังตันเถียนหมื่นจินในขั้นรวบรวมการด้วยยิ่งชีสิทธิ์น้องหญิงเล็กแห่งสำนักชิงเหอท่านอาจารย์นี่ใครกันทำไมเธอถึงดูเหมือนสิทธิ์น้องหญิงของข้าในชาติที่แล้วมากขนาดนี้ท่านอาจารย์เจ้ามาได้ถูกเวลาพอดีหลินเฟิงนี่คือบุตรสาวบุญธรรมของข้าอิงซีจากนี้ไปเจ้าสามารถเรียกนางว่าสิทธิ์น้องได้ทำไมข้าต้องทำด้วยข้ามาที่นี่ก่อนอย่างชัดเจนเขาควรเรียกลูกว่าสิทธิพี่หญิงต่างหากอดีตชาตินางยอมตายเพื่อข้าและถูกคนชั่วทำร้ายข้าไม่คิดเลยว่านางจะมาเกิดใหม่ที่นี่ในชาตินี้ข้าจะปกป้องเจ้าเองสิทธิน้องหญิงสวัสดีหลินเฟิงมีศักยภาพของบุตรเทพเมื่อเขาบรรลุเต่าอันยิ่งใหญ่ในอนาคตเจ้าก็จะได้รับประโยชน์เช่นกันเรียกเขาว่าสิทธิพี่ชายก็ไม่เสียหายอะไรสิทธิพี่เอาละอิงชีพาสิทธิพี่ของเจ้าไปที่ศาลาเสวียนเทียน
เพื่อเลือกอาวุธที่เหมาะสม รีบกลับนะ ขอรับท่านอาจารย์ ดังนั้นภายใต้การเสริมพลังของวิชาดาบวุ่นวาย ร่างกายมนุษย์ของหลินเฟิงจึงถูกปรับเปลี่ยนใหม่ พลังปราณฟ้าดินรวมตัวกัน ในที่สุดก็กลายเป็นคมมีดลม อันที่จริงมันเป็นแค่วิชาดาบระดับต่ำขั้นเหลือง แต่เขากลับปลดปล่อยพลังเกือบ 7,000 จินออกมาศิษย์2 คนขั้นก่อตั้งหลักฐานช่วงต้น ถูกบทขยี้อย่างสมบูรณ์ ไม่จริงหน้าข้าจะมีความรู้สึกกับใครบางคนได้อย่างไร ที่เพิ่งพบเจอได้อย่างไรข้าต้องรักษาความสงบไว้ข้าจะต้องไม่ให้เขาเห็นเด็ดขาดสิ่งผิดปกติใดๆในตัวข้า เจ้ากำลังทำอะไร ข้าแค่เตือนพวกเจ้า2 คนกางเกงของพวกเจ้าเปียกแล้ว ลินฟงเจ้า ต่อไปพวกเจ้าจะยังกล้ารังแกน้องหญิงข้าอีกไหม อนาคตยังกล้าปรากฏตัวแบบน่ารังเกียจแบบนี้อีกหรือ ไม่พวกเราไม่กล้าแล้ว พวกเราไม่กล้าแล้ว พวกเราไม่กล้าแล้ว พวกเราจะไปเดี๋ยวนี้ พวกเราจะไปเดี๋ยวนี้ สิทธิพี่ขอบคุณเจ้า แต่พวกเราได้ล่วงเกินสำนักเซียวเหยาไปแล้ว เกรงว่าพวกเราจะก่อเรื่องใหญ่แล้ว ยอดเยี่ยม สิทธิพี่ท่านอาจารย์กำชับข้าเป็นพิเศษก่อนเข้าบำเพ็ญเพียรให้ใช้เลือดแก่นแท้ของกิเลนมาต้มเป็นยาอาบ เพื่อชำระล้างเส้นลมปราณของท่าน ด้วยวิธีนี้พลังปราณในร่างกายของท่านจะกลายเป็น บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ท่านอาบให้สบายก่อนข้าจะไปเตรียมน้ำแกงยาให้ท่าน สิทธิ์น้องหญิง แย่แล้ว สิทธิ์น้องหญิงเมื่อครู่เพราะการกดดันด้วยพลังปราณของปรมาจารย์เซียนซานทำให้เส้นลมปราณของนางปั่นป่วน จุดตันจงของสิทธิ์น้องหญิงเสียหายไปแล้วหยินหยางของนางไม่สมดุลหากนางไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีสิทธิ์น้องหญิงอาจตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตไม่นะสิทธิ์น้องหญิงด้วยเสื้อผ้าที่ขวางอยู่ข้าไม่สามารถส่งพลังปราณอย่างบริสุทธิ์ให้เจ้าได้ สิทธิพี่ ถ้าอย่างนั้นก็ถอดเสื้อผ้าของข้าออกให้หมด โปรดยกโทษให้ข้าด้วยสิทธิ์น้องหญิงสิทธิ์น้องหญิงเจ้ารู้สึกถึงกระแสอุ่นๆหรือไม่ สิทธิพี่ แต่ข้ายังคงหนาวมาก แย่แล้ว ตอนนี้ข้ากำลังหมุนเวียนพลังงาน ทันทีที่ข้าเคลื่อนไหว จะมีความเสี่ยงที่เส้นลมปราณจะตีกลับ สิทธิพี่ เมื่อก่อนเป็นความผิดของข้าเอง สิทธิพี่ ข้าชอบท่าน สิทธิ์น้องหญิงนี่เป็นช่วงเวลาสำคัญ เจ้าห้ามเคลื่อนไหวเด็ดขาด สิทธิพี่ท่านตื่นแล้ว นี่คือน้ำซุปกระดูกที่ข้าเคี่ยวเป็นพิเศษ โดยใช้แท้จิตวิญญาณสัตว์อสูรรอมตนับ100 ชนิด อดทนฝ่าฟันจนสำเร็จ มันสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตของท่านได้ ท่านควรลองชิมดูก่อน สิทธิ์น้องหญิง เมื่อคืนนี้พวกเรา เมื่อคืนนี้ The film was translated เมื่อคืนนี้เป็นความลับของเรา and narrated by M Media. สิทธิพี่ท่านต้องเก็บเป็นความลับนะ สิทธิ์น้องหญิง หลินเฟิงเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ผู้คนจากสำนักอูจีมาถึงแล้ว เตรียมจัดการประลองสิทธิ์กับสำนักหลิงซานของเรา ท่านผู้อาวุโสส่งข้ามาแจ้งเจ้า สิทธิ์ทุกคนต้องเข้าร่วม ตกลง
งั้นข้าจะไปเผชิญหน้ากับพวกเขาเอง เกรงว่าจะไม่ได้ ตามกฎแล้วเจ้าเป็นสิทธิ์เริ่มต้นในตอนนี้ เจ้าไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการประลอง หลินเฟิงกลับใช้มือเปล่า ป้องกันการโจมตีของเติ้งเซียนปินได้ ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อพิจารณาจากพละกำลัง หลินเฟิงยังคมเขาได้เล็กน้อย เป็นไปได้อย่างไรเติมเซียนเป็นอยู่ในขั้นแก่นทองคำเชียวนะในแง่ของระดับการบ่มเพาะทั้งสองห่างกันราวฟ้ากับเหวตามการดำเนินเรื่องปกติแล้วลินเฟิงน่าจะแหลกเป็นชิ้นๆไปนานแล้วหรือว่าเขามีรัศมีของตัวเองนะนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงฝ่ามือเมื่อคู่นี้ข้าใช้พลังทั้งหมดแต่ก็ยังถูกเขากดดันอยู่ดีในบรรดาผู้อ่อนแอเหล่านี้จะเป็นคนเดียวที่ทำให้ข้าต้องเอาจริงเดี๋ยวเราก็จำทันทีที่ข้าชักดาบเจ้าก็จะกลายเป็นศพไปแล้ว ฝ่ามือเทวอูจีเป็นเพียงวิชาที่เติ้งเซียนปินใช้เป็นประจำในระดับทักษะสีดำในขณะที่วิชากระบี่ลึกลับไร้นามคือท่าไม้ตายสุดยอดของเขา ว่ากันว่าทุกคนที่เคยเห็นวิชากระบี่ของเขา The film ล้วนถูก was มันสังหาร translated ไม่มีใครรอดชีวิต and narrated by วัน M นี้ Media. ข้าจะใช้เลือดของเจ้าเพื่อล่อลิงดาบแห่งพายุของข้า นี่คือดาบแห่งพายุจับได้มาสิหรือทำไมมันถึงอยู่ในมือเขาได้ กระบี่พายุ ไม่เลวดาบเล่มนี้สร้างจากน้ำแข็งลึกลับเยือกแข็งสุดขีดบรรจุพลังอันน่าสะพรึงกลัวแห่งเดมาเซียดาบเล่มนี้ต้องดื่มเลือดไม่ชักออกมามิฉะนั้นมันจะไม่มีวันกลับเข้าฝันตำนานเล่าว่านักศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดการินอาศัยดาบเล่มนี้ซุ่มโจมตีผู้เล่นป่าในพุ่มไม้ด้วยทักษะการหลอกล่อขั้นสุดยอดของเขากวาดล้างไปทั่วทวีปเดมาเซียตำนานเล่าว่าดาบเล่มนี้ในพุ่มไม้สามารถปลดปล่อยพลังมหาศาลได้แม้จะไม่มีมันก็เพียงพอที่จะพาลินเฟิงออกเป็นชิ้นๆได้ เช่นนั้นหลินเฟิงก็ตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงใช่หรือไม่ เดมาเซียอยู่ที่นี่ข้ากำลังมา สิทธิพี่ระวังตัวด้วย พลังดาบที่ครอบงำเช่นนี้แทบจะสั่นสะเทือนภูเขาไทยได้ใช่การหมุนด้วยความเร็วสูงกับจนพลังดาบสูงสุดด้วยการส่งเสริมจากการหมุนพลังของพลังดาบจะเพิ่มเป็น2 เท่า หลินเฟิงระวังตัวด้วย ทำได้ดีมากลิงเฟิงถ้าเราไม่ดับความยินพยองของหมอนี่เขาจะคิดว่าสำนักลิงซานของเราเป็นพวกที่รังแกง่ายจริงๆแต่นี่มันเหลือเชื่อเกินไปเขาเพิ่งเข้าร่วมมา3 วันก่อนเองคนอย่างข้าที่เข้าร่วมมา3 ปีที่แล้วกลายเป็นขยะเหมือนไก่อ่อนต่อหน้าเขา อะไรนะลินเฟิงใช้มือเดียวจริงๆเพื่อทำลายดาบแห่งพายุเจ้าควรรู้ว่าการฟันดาบครั้งนี้เพียงพอที่จะพาถุงหลักออกเป็น2 ซี่ ข้าต้องเซียนเป็นในสังหารผู้เชี่ยวชาญระดับแก่นทองคำมานับไม่ถ้วนในระดับเดียวกันข้าแสวงหาความพ่ายแพ้เพียงลำพังข้าคือสิ้นหวังหากในชีวิตนี้ข้าไม่สามารถหาคู่ต่อสู้ที่คู่ควรได้อีกต่อไปข้าก็จะเข้าสู่การบำเพ็ญที่ตลอดไปแต่โชคชะตากลับเล่นตลกกับผู้คนไม่คิดเลยว่าหนูอย่างเจ้าจะมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของข้ามันน่าประหลาดใจจริง The film was translated and narrated by M Media. ๆมองไปทั่วทวีปซะประหักทั้งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครสามารถต้านทานได้วิชาดาบระดับดำชั้นสูงของทั้งเซียนปินความหมายอลิกซิงของวิชาดาบคือการใช้ธรรมดาเพื่อปลุกพลังแห่งเดมาเซียภายในดาบจึงก็ให้เกิดพลังเหมือนของดาบราวกับพายุการแทงดาบครั้งเดียวปลดปล่อยเหมือนดาบพร้อมกันไม่ต้องพูดถึงระดับสร้างหลักฐานแม้แต่นักบำเพ็ญทินกายาในระดับแท่นทองคำก็คงจะแหลกเป็นเหมือนชิ้นกลายเป็นเท่าทุลีลินฟงแม้ว่าเจ้าจะมีค่าชีวิตก็ไม่พอที่จะตายเดมาเซียอยู่ที่นี่ไม่มีทางด้วยการส่งเสริมพลังแห่งเดมาเซียดาบของข้าไร้เทียมทานแม้ผู้ฝึกระดับแก่นทองคำยังถูกฆ่าทันทีเหตุใดผู้ฝึกเพียงคันสาวรักฐานถึงปลาท้าทายสวรรค์หรือว่าเขาแอบส่งกระเซ้าผลไม้ให้นักเขียนบท มันคือราวในบนตาเป็นไปไม่ได้แม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่โบราณลินเชนเจ้ายังต้องใช้เวลาหลาย10 ปีเพื่อพิสูจน์ขอบเขตเริ่มต้นลินเฟิงกลับใช้เวลาไม่ถึง3 วันบรรลุความสูงที่ไม่เคยมีมาก่อนเขาไม่สามารถถูกเรียกว่าอัจฉริยะได้อีกต่อไปเขาเป็นแค่สัตว์ประหลาดพลังวิญญาณที่ครอบงำอะไรชนิดกดดันข้าจนขยับไม่ได้เลยเขาเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนกัน นี่คือเคล็ดวิชากระบี่แห่งความโกลาหลผลของชั้นที่ 30แถมยังใช้ศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์เป็นตันเถียนร่างกายกระบี่อมตะที่ล้อมขึ้นไม่ได้ไปกว่าการบำเพ็ญกายขั้นแก่นทองคำใดๆ ดีได้ดี
ข็งแกร่งเกินไปเพิ่งจะ3 วันเองเขาก็แข็งแกร่งขนาดนี้แล้วตั้งแต่เริ่มแรกแห่งความวุ่นวายข้าไม่เคยเห็นสิ่งที่ท้าทายสวรรค์เช่นนี้ในเวลาไม่ถึง10 ปีการบ่มเพาะของเขาอาจจะเหนือกว่าบรรดานักบุญทั้งหมดในทวีปซากปรักหักทั้งศักดิ์สิทธิ์เป็นไปไม่ได้เจ้าจะสามารถต้านทานพายุหมุนกระบี่ของข้าได้อย่างไรข้าต้องการให้เจ้าตายเดี๋ยวก่อนหากฝีมือเจ้าดีกว่าก็ควรยอมรับความพ่ายแพ้ความโกรธเกรี้ยวที่ไร้ความสามารถนั้นไร้ประโยชน์การประลองในวันนี้สำนักอูจีของข้ายอมแพ้อย่าได้ก็ตามอินเฟิร์นอย่าเพิ่งดีใจไปก่อนไม่ช้าก็เร็วสิทธิ์ของสำนักอูจีของข้าจะบดขยี้เจ้าให้ตายข้าหลินเฟิงจะอยู่เคียงข้างเจ้าจนถึงที่สุดอย่างแน่นอนท่านอาจารย์ข้าจะบ่มเพาะร่างกายกระบี่ตากขั้นสูงสุดได้อย่างไรร่างกายกระบี่อมตะคันสูงสุดคือร่างศักดิ์สิทธิ์ไร้ขอบเขตอันดับ1แห่งทวีปซากเทพตลอดหลายพันปียกเว้นมหาจักรพรรดิอมตะลินเจิ้นเจ้าไม่มีใครสามารถฝึกฝนสำเร็จได้การฝึกฝนร่างกายกระบี่อมตะคันสูงสุดยังต้องอาศัยวาสนาบางคนฝึกฝนเคล็ดวิชากระบี่แห่งความโกลาหลถึงชั้นที่70ก็สำเร็จแต่บางคนฝึกฝนเคล็ดวิชากระบี่แห่งความโกลาหลถึงชั้นที่100และไม่สามารถเข้าใจได้ตลอดชีวิตยังมีอีกวิธีหนึ่งคือการกินยาเม็ดคืนต้นกำเนิดอวัยวะทั้ง5เพื่อเร่งการรวมตันเถียนภายในร่างกายของเจ้าทำให้เจ้าสามารถฝึกฝนร่างกายกระบี่อมตะคันสูงสุดได้ในเวลาอันสั้นยาเม็ดคืนต้นกำเนิด5อวัยวะแม้ว่ายาเม็ดคืนต้นกำเนิดอวัยวะทั้ง5นี้จะเป็นยาเม็ดระดับสูงสุดในตำนานแต่สูตรยาของมันได้สูญหายไปเป็นพันปีแล้วแม้แต่ศาลาโอสถสมบัติระดับสูงสุดของทวีปซากปรักหักพังเทพก็ไม่เคยปรุงสำเร็จแม้แต่เม็ดเดียวยาเม็ดคืนต้นกำเนิด5อวัยวะชื่อนี้ไม่ค่อยคุ้นเคยนักอย่างไรก็ตามในชาติที่แล้วของข้าในโตหลัวต้าซื่อเจียทักษะการปรุงยาของข้าก็อยู่ในระดับฉายาเช่นกันและสูตรยาต่างๆก็ฝังลึกอยู่ในใจของข้าหากข้านำสูตรยาไปที่หอโอสถบางทีข้าอาจจะสามารถปรุงยาเม็ดคืนต้นกำเนิด5อวัยวะได้ท่านอาจารย์หอโอสถอยู่ที่ไหนคารวะท่านเจ้าสำนักลิงเฟิงแห่งสำนักลิงซานขอเข้าพบข้าหลินเฟิงมีบางอย่างจะขอร้องท่านมันเกี่ยวกับอะไรข้าต้องการยืมกระถางปรุงยาจากหอโอสถเพื่อปรุงยาเม็ดคืนต้นกำเนิด5อวัยวะโอสถคืนต้นกำเนิด5อวัยวะตำดับโอสถคืนต้นกำเนิด5อวัยวะนี้ได้สูญหายไปนานแล้วมีเพียงจักรพรรดิออสโตบรานต้องกวนเชียเท่านั้นที่รู้แม้ว่าข้าจะให้ยืมกระถางโอสถนี้แก่เจ้ามันก็ไร้ประโยชน์เต้าเซียนเจ้ากินยาเพื่อกำนัดจนสมองเสียไปแล้วหรือไงที่กล้าพาคนไร้ชื่อเสียงเช่นนี้มาที่นี่เพื่อวัดดีและได้ครองความสนใจหรือเจ้าหอสุรยาของตงกวนจีมีข้อบกพร่องมันขาดสมบัติสวรรค์และวัตถุดิบโลกไป1อย่างขาดหยินหยางและข้าได้ปรับปรุงมันแล้วโดยการเพิ่มส่วนผสม1อย่างลงในสูตรยาเลือดกิเลนมันจะทำให้ผลของยาเม็ด5อวัยวะคืนต้นกำเนิดเพิ่มขึ้นอย่างมากนี่คือตำรายาเม็ดโปรดดูเจ้าช่างกล้าหาญยิ่งนักที่กล้าเอาตำรับโอสถปลอมมาหลอกลวงเจ้าของศาลาแห่งนี้นี่คือสิ่งที่ข้าเขียนด้วยตนเองมันจะเป็นของปลอมได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่ข้าเคยเห็นมาในชีวิตตำรับโอสถที่ยอดเยี่ยมที่สุดไม่เคยคิดเลยว่าในด้านทักษะการปลูกโอสถจะเรียกว่าจักรพรรดิออสโตบรานตงกวนเชียแต่ก็ไม่เป็นไรข้าได้บอกไปแล้วว่าตำรับนี้เป็นของปลอมข้าแค่ต้องเก็บมันไว้ด้วยวิธีนี้หากข้าแอบปรุงโอสถคืนต้นกำเนิด5อวัยวะข้าก็จะสามารถหนีกว่าตงกวนเชียได้ท่านเจ้าสำนักข้าได้ยินว่าผู้นี้เคยถูกยกให้เป็นบุตรแห่งเทพเขามีวาสนาที่ไปถึงสวรรค์เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะใช้ตำรับยาตัวมาหลอกท่านองครักษ์ขับไล่นักลงทุนผู้นี้ออกไปจากศาลาสมบัติเดี๋ยวคนไร้ชื่อเสียงในสารเลวที่กล้ามาแสดงฝีมือกระจอกกระจอกต่อหน้าเจ้าของศาลาสมบัติเจ้ารู้หรือไม่ว่าสิทธิผู้บังคับใช้กฎสองคนนี้อยู่ในขั้นเกณฑ์ทองคำทั้งคู่วันนี้แม้เจ้าจะมีปีเจ้าก็ในศาลาสมบัติของข้าไม่พ้นข้าอยากจะเห็น
ว่าเจ้ายังมีลูกเล่นอะไรอีก แม้ว่าท่านจะต้องการยึดตำรายาเม็ด5อวัยวะคืนต้นกำเนิดนี้ ท่านก็จะไม่สามารถกลั่นมันได้ ความตายใกล้เข้ามาแล้ว เจ้ายังกล้ามาทำตัวลึกลับต่อหน้าเจ้าของศาลาผู้นี้อีก ท่านเจ้าตำหนัก การกลั่นยาเม็ด5อวัยวะคืนต้นกำเนิดต้องใช้ภาชนะชั้นยอด กระถางหลอมแก้วเพลิงม่วงและยังต้องใช้จิตวิญญาณเช่นเดียวกับจักรพรรดิเซียนเพื่อหลอมรวมและหลอมมัน หากข้าจำไม่ผิด ท่านมีเพียงรากวิญญาณระดับต่ำแม้ว่าท่านจะบำเพ็ญเพียรมา50 ปี ท่านก็จะเป็นเพียงนักปรุงยาเม็ดระดับต่ำเท่านั้น ผู้จาเหลวไหลไม่ใช่ชราผู้นี้ยังเยาว์วัยข้าเป็นอัจฉริยะรุ่นเยาว์และรากวิญญาณของชายชราผู้นี้ตอนนี้ยิ่งกว่านั้นยิ่งแข็งแกร่งข้าคือเจ้าของศาลาสมบัติแห่งนี้นั่นเป็นเพราะความแข็งแกร่งของข้า ท่านเจ้าตำหนักโปรดเลิกดื้อรั้น ข้าสังเกตว่ารากวิญญาณของท่านทั้งเล็กและสั้น หากท่านไม่เชื่อข้าก็ดูเอาเอง เล็กแค่นี้เองหรือ อย่ามองรากวิญญาณของข้าเป็นเช่นนี้เพราะข้าเพิ่งลองโอสถบางอย่างร่างกายของข้าไม่สบายจึงสั้นแค่นี้ชั่วคราวปกติมันจะยาว หากข้าเดาไม่ผิด ท่านกินยาเม็ดแท้จิตวิญญาณ8สมบัติใช่หรือไม่ ตอนที่ข้าเพิ่งอยากอดหลับนี้ไม่มีใครอื่นเห็นมาเลยแม้แต่น้อย เมื่อเห็นสภาพรากวิญญาณที่เหี่ยวเฉาของท่าน ข้าก็เดาได้ว่า ท่านกินยาเม็ดแท้จิตวิญญาณ8สมบัติ โอสถวิญญาณนี้มาจากตำรับยาโบราณเจ้าจะรู้ได้อย่างไรเจ้าคงแค่โชคดีเหมือนแมวตาบอดจับงูใต้เจ้าแค่บังเอิญเดาถูก ข้าเดาว่า ท่านเห็นเพียงครึ่งแรกของวนคัมภีร์และครึ่งหลังเป็นการอนุมานของท่านเอง เจ้ารู้ได้อย่างไรเจ้าเป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหนกัน เหตุผลที่ท่านมีอาการนี้ เป็นเพราะท่านอ่านเพียงครึ่งแรกของวนคัมภีร์เท่านั้น ในขณะที่ครึ่งหลังมีส่วนผสมยาที่สำคัญที่สุด ท่านไม่รู้เรื่องนี้ ดังนั้นยิ่งท่านกินมันมากเท่าไหร่ รากวิญญาณของท่านยิ่งถูกกระทบมากขึ้น สั้นลงเรื่อยๆ คุณชายลินท่านต้องช่วยข้าด้วย ดีมาก ข้ามีวิธีช่วยให้ท่านฟื้นฟูพลังหยางของท่านได้ ผู้มีพระคุณโปรดพูดเร็วเข้า นี่คือยาเม็ด3อย่างปฐมกาล มันถูกกลั่นด้วยวิธีแห่งความแข็งแกร่งและอย่างขั้นสูงสุด ท่านกินยาเม็ดจิตวิญญาณผิดไปทำให้เกิดการสะสมของพิษหยินในร่างกายของท่าน และยาเม็ดปฐมกาลนี้ สามารถล้างพิษที่สะสมในร่างกายของท่านได้ ยิ่งไปกว่านั้นลองหมุนเวียนเส้นลมปราณของท่านย้อนกลับเพื่อขับพิษและฟื้นฟูพลังหยาง บางทีมันอาจช่วยให้ท่านทะลวงขอบเขตได้ด้วยซ้ำ มันน่าทึ่งเกินไปแล้วในพฤติการวิญญาณของท่านเจ้าสำนักก็พองตัวและสูงขึ้นอย่างรวดเร็วดูดกระบองทองของสิกราของข้าสุนหมอกคมตั้งตระหง่านและไม่อาจหยุดยั้งได้มันเหลือเชื่อเกินไปแล้วผู้มีพระคุณท่านคือบิดามารดาคนที่2ของข้าอย่างแท้จริง ท่านเจ้าตำหนักตอนนี้ ข้าขอยืมเตาหลอมยาของท่านได้หรือไม่ ทุกสิ่งในหอคลังโอสถของข้าท่านใช้ได้ตามสบายในที่สุดข้าก็กลั่นมันได้แล้ว ไม่นะ หายนะครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามา ข้าต้องกลับไปยังสำนักหลิงซานทันที สิทธิ์แม้ว่ายาเม็ดคืนต้นกำเนิดอวัยวะทั้ง5จะสามารถเร่งการไหลเวียนภายในเส้นลมปราณของเจ้า และรวมพลังวิญญาณได้ทันที บ่อยครั้งที่สิ่งต่างกลับกลายเป็นตรงกันข้ามเมื่อถึงขีดสุด เมื่อเจ้าไม่สามารถทนทาน แรงกดดันของพลังวิญญาณที่รวมตัวกันได้ เม็ดยากระบี่จะถูกทำลาย ในเวลานั้นเจ้าก็จะถูกทำลายเช่นกัน ดังนั้น เจ้าต้องระมัดระวังในการทำความเข้าใจ สิทธิ์เข้าใจแล้ว แม้ว่าหลินเฟิงจะระดมพลังวิญญาณจำนวนมาก ภายในร่างกายเพื่อหมุนเวียนเส้นลมปราณระยะทางสู่การหลอมร่างกายกระบี่อมตะขั้นสูงสุด ก็เหมือนหิ่งห้อยเทียบกับพระจันทร์เต็มดวง ที่ไม่อาจเอื้อมถึง
อะไรนะ เขาใช้ขอบเขตของเทรดวิชากระบี่แห่งความโกลาหลเพื่อดึงพลังวิญญาณแห่งฟ้าดิน ดูเหมือนว่าเขาจะบรรลุขอบเขตสมบูรณ์ของร่างกายกระบี่อมตะแล้ว ระฆังเจิ้นเสียงดังขึ้น สำนักกำลังตกอยู่ในอันตรายเร่งด่วน สิทธิ์นี่คือช่วงเวลาที่เจ้าจะต้องหลอม ช่วงเวลาสำคัญสำหรับร่างกายกระบี่อม The ตะขั้น film สูง was สุด translated เจ้าต้องมีสมาธิอย่างเต็มที่ and narrated by อย่าได้วอกแวก Media. Sumnathling Sound เจ้าคิดว่าคุ้มคุ้มกันสำนักที่อ่อนแอเช่นนี้จะหยุดข้าได้หรือ การบ่มเพาะของมังกรดำตัวนี้สูงเกินไปอาจคุ้มกันสำนักที่เราตั้งไว้ได้ถูกแรงกระแทกจนแตกไปแล้วแย่แล้วเกิดการฝ่าฝืนในอาคมคุ้มกันสำนักแล้วหากมังกรชั่วร้ายบุกเข้ามาผลที่ตามมาจะคาดไม่ถึงข้าเกรงว่าสำนักลิงซานกำลังเผชิญกับการล้มสลายสวรรค์กำลังพยายามทำลายสำนักลิงซานของข้าหรือจริงเหรอโชคดีที่เจ้ามาทันเวลามิฉะนั้นผลที่ตามมาจะคาดไม่ถึง อะไรป้องกันสำนักสามารถคงอยู่ได้เพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เมื่อพลังวิญญาณของเราหมดลงมังกรชั่วร้ายตัวนั้น จะกลืนกินพวกเราทั้งหมด ท่านอาจารย์ตอนนี้พวกเราควรทำอย่างไรดี อะไรที่สามารถตัดสินชะตากรรมของสำนักหลิงซานได้ ความเป็นความตายในตอนนี้ คงมีเพียงหลินเฟิงเท่านั้น ไม่นะ พลังวิญญาณมากเกินไปได้รวมตัวกันในร่างกายของข้าแกนดาบไม่สามารถทนได้อีกต่อไป อะไรที่สามารถตัดสินชะตากรรมของสำนักหลิงซานได้ ความเป็นความตายในตอนนี้ คงมีเพียงหลินเฟิงเท่านั้น ลินฟง ตราบใดที่เจ้าส่งทูลิงฟอนมาสำนักลิงซานก็จะปลอดภัยอย่างแน่นอนมิฉะนั้นข้าจะสังหารทุกคนที่นี่ไม่เหลือแม้แต่ยาสัตว์ต้น อาคมคุ้มกันสำนักไม่อาจต้านทานได้อีกต่อไปหากเราไม่ส่งตัวลินเฟิงสำนักลิงซานจะต้องถูกทำลายล้างอย่างแท้จริง พวกเจ้าสองคนพูดจาเลวไหลอะไรกัน หลินเฟิงเป็นสิทธิ์ของสำนักหลิงซานของข้า หากใครกล้าแต่ต้องเขา ก็ต้องผ่านข้าชิงเหอไปก่อน จริงเหรอพวกเราก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนี้เช่นกันแต่ความแข็งแกร่งของมังกรชั่วร้ายตัวนี้ได้บรรลุถึงขอบเขตเสียสวรรค์แล้วพลังของมันยังไม่ถึงแม้ว่าเจ้าสำนักจะออกจากบำเพ็ญเพียรแล้วก็ตามข้าเกรงว่าท่านก็คงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันนี่ก็เป็นมาตรการสุดท้ายเช่นกัน ท่านอาวุโสสำนักหลิงซานของข้าเที่ยงธรรมและมีชื่อเสียง หากเรื่องการสังเวยสิทธิสำนัก ให้แกมังกรชั่วร้ายแพร่งพรายออกไปสำนักของเราจะต้องสูญเสียชื่อเสียงทั้งหมด และจะยากที่จะตั้งหลักในทวีปซากประขับพังเทพในอนาคต ถูกต้อง สิทธิพี่คือบุตรเทพแห่งสำนักหลิงซาน และยิ่งไปกว่านั้นคือความหวังของสำนัก พวกเราจะต้องไม่ประนีประนอมกับมังกรชั่วร้ายเด็ดขาด เจ้าดูอะไรผู้จะสิทธิ์กล้าขัดการสนทนาของผู้อาวุโสได้อย่างไร ก็แค่พวกนอนในมาร์ติเนลทั้งกองเพื่อไอ้ลิงฟันคนเดียวเนี่ยนะพวกแกจะทอดทิ้งสำนักทั้งหมดเลยหรือ ในตันเถียนของข้ารอยร้าวบนคมดาบกำลังเพิ่มขึ้น ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายในเวลานี้สำนักของเรากำลังอยู่ในช่วงวอลเลย์บอลต่อความเป็นความตายสิทธิทุกคนต้องเตรียมพร้อมที่จะเสียสละตนเองในทุกเมื่อเสียสละส่วนตนเพื่อส่วนรวมในฐานะอดีตบุษักสิทธิ์ลินเฟิร์มในเวลานี้เขาควรจะก้าวออกมาเป็นผู้นำและเป็นแบบอย่างไม่ใช่หรือ ถูกพูดได้ดีคำพูดเหล่านี้มีเหตุผลอยู่บ้างจริง นี่มันตันกระบิดเบี้ยวและนอกรีอะไรกัน การเสียสละสิทธิพี่ นี่แต่จะพิสูจน์ว่าสำนักหลิงซานของเราไร้ความสามารถ หลี่ซือเหวินข้าคิดว่าเจ้ามีเจตนาแอบแฝง เจ้าต้องการทำร้ายสิทธิพี่ของข้า ใช่หลีซือเหวินเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ ทหารจับกุมให้พวกกบฏพวกมีให้ขา เป็นแค่สิทธิ์ใน แต่เจ้ากลับกล้าสร้างปัญหา ข้าอยากจะดูว่าใครกล้าขยับ ข้ามีตราเจ้าสำนักอยู่ในมือเห็นตราข้อมูลเห็นเจ้าสำนักเองทำไมพวกเจ้าถึงไม่คงคำนับ ๆคารวะท่านเจ้าสำนัก ป้ายประจำตัวของเจ้าสำนักไปอยู่ในมือเขาได้อย่างไร ข้าแอบขโมยตรานี้มาตั้งแต่ตอนที่เจ้าสำนักกำลังเก็บตัว ไม่ผิดคาดมันมีประโยชน์จริง ท่านอาจารย์เจ้าโทเคนนี้ต้องมีอะไรแปลกๆแน่ทำไมพวกเราต้องคุกเข่าด้วย นี่คือกฎเหล็กพันปีของสำนักหลิงซาน ผู้ถือป้ายนี้สามารถบัญชาการสำนักได้ ๆยกขึ้น ขอบคุณท่านเจ้าสำนัก พวกเจ้าคิดไม่ได้จริงๆ
วกเจ้าก็เอาแต่เข้าข้างไอ้กระจอกที่กลายเป็นบุศักดิ์ศรีเพื่อเลเลียนย้อนกลับไปตอนการแข่งขันถ้าข้าไม่ประมาทและละลุยมันคงถูกข้าสอนจนตายไปนานแล้ว สิทธิพี่ของข้ามีพรสวรรค์ที่สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วล่าคนเลวทรามอย่างเจ้าจะมาเทียบได้ยังไง แนมรู้เหม็นให้รอจนกว่าไอ้กระจอกนั้นจะปรากฏตัวข้าจะให้เจ้าได้เห็นกับตาตัวเองว่าข้าจะหยิบมันไว้ใต้ฝ่าเท้าได้อย่างไรแต่ฮันไปหาในพวกกระจอกพวกนี้เดี๋ยวนี้ฝันศพพวกมันไว้บนยอดเขาสำนักเพื่อเป็นเครื่องปลนใจผู้อื่นพวกเจ้าได้นำหายนะมาสู่สำนัก10 นัดเมทวนของสำนักเราต้องตายอย่างอนาถด้วยน้ำมือของมังกรชั่วร้ายนั้นแต่พวกเจ้ายังกล้ามายืนพยองอยู่ที่นี่อีกหรือไรยังไง ลินฟงเจ้า The เป็นสิท film ธิ์ของ was สำนักลินซาน translated and narrated by แต่หา M ในครั้งนี้เกิด Media. จากเจ้าหากเจ้าต้องการหยุดการสั่งไว้ผู้บริสุทธิ์ทางเดียวของเราคือส่งเจ้าออกไปใช้เชลินฟง มังกรครามปฐมกาลนั้นเจ้าเล่ห์โดยธรรมชาติท่านคิดว่าการส่งข้าไปจะรับประกันความปลอดภัยของสำนักได้หรือ งานเร่งด่วนตอนนี้ คือให้ทุกคนรวมใจกัน และต่อสู้กับมังกรชั่วร้ายด้วยกัน ไอ้โทสวยเจ้าทำร้ายสำนักถึงขนาดนี้แล้วยังกล้าพูดจาเหลวไหลอีกหรือข้ารู้สึกอับอายแทนเจ้าจริงๆลินเฟิร์มถ้าเจ้าพูดตายก็แค่พูดมาอย่ามาออมคอมอยู่ที่นี่ ข้าหลินเฟิงไม่เคยกลัวความตายมานานแล้วข้าแค่เตือนทุกคน อย่าตกหลุมพรางของแผนการยุแยงของคนชั่ว ข้าว่าเจ้าไอ้กระจอกนี่แหละกำลังพยายามทุ่มเวลาอยู่แต่ฮันประหารไอ้กระจอกนี้เดียวนี้ให้ข้าส่งศพมันไปให้มังกรชั่วร้ายนั้น ไม่น่าเชื่อว่าหลินเฟิงจะไม่ใช้เวลาแม้แต่ครึ่งชั่วโมงเพื่อหลอมรวมร่างดาบอมตะขั้นสุดยอดได้จริงมันเหลือเชื่อจริง ข้ามีตราเจ้าสำนักอยู่ในมือลินเฟิงไล่กระจอกเจ้ากล้าขัดขืนสำนักเห็นนั้นหรือลินเฟิงแม้ว่าเจ้าจะมีพลังถึงขั้นแสนสะเทือนสวรรค์ต่อหน้าเจ้าสำนักเจ้าก็เป็นแค่เพียงมดปลวกลินเฟิงตราเจ้าสำนักนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์หากเจ้ากล้าขัดขืนแม้แต่น้อยเจ้าก็เท่ากับต่อต้านสำนักทั้งหมดวันนี้ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้สิทธารยศเจ้ากล้าดีอย่างไรมาไม่เคารพอาจารย์ของข้า ๆทำไมเถียซานถึงเรียกหลินเฟิงว่าท่านอาจารย์ ก่อนหน้านี้เขาได้รับคำแนะนำจากสิทธิพี่ผู้บำเพ็ญแท้จริงเทียซานจนทะลวงขอบเขตได้เขาจึงต้องการรับสิทธิพี่เป็นอาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านอาจารย์ตั้งแต่นี้ไปท่านก็จะมีสิทธิ์หลานเพิ่มอีกคน อาจารย์ซิกมาสาย อย่าเรียกใครว่าอาจารย์ของท่านไปทั่ว อาจารย์หนึ่งวันคือพ่อตลอดชีวิตตั้งแต่ท่านทำให้ร่างวิญญาณของข้าแข็งแกร่งท่านก็คืออาจารย์ของข้าสิทธานยศทำไมเจ้าไม่รีขอโทษปรมาจารย์สิเล่าไอ้เท่าที่ซานเจ้ากล้าที่ข้าหรือข้าจะตีเจ้าวันนี้ข้าจะมาเพื่อสำนักเซียวยาวเพื่อสำราญลานสำนักข้ามีตราเจ้าสำนักอยู่ในมือเจ้ากล้าขัดคำสั่งสำนักหรืออย่าให้เจ้าไม่รีคุกเข่าลงไปเท่าแก่เมื่อคู่เจ้าไม่ใช่หญิงยโสโอหันนักหรือมาเลยวันนี้ข้าจะทำให้พวกเจ้าผู้ทรยศต้องถูกฝังไปพร้อมกับเครือพวกนี้ นี่คือรอยประทับของมังกรครามปฐมกาลข้าบอกแล้วว่าท่านจะเปิดเผยอย่างกระทันหันได้อย่างไร ดังนั้นท่านคือ ผู้ทรยศที่ยุยงสำนัก ร้อยสักมังกรดำลีซิหวนสำนักซิวยาวของข้าจะผลิตเพื่อยังเจ้าได้อย่างไร ช่างเป็นวิธีโยนความผิดที่ฉลาดนักเจ้าคนทรยศที่ทำร้ายสิทธิร่วมสำนักพวกเราเกือบจะติดกับดักของเจ้าแล้วลิซูวนหากไม่ใช่พอลิงเฟิร์มที่กระชากหน้ากากของเจ้าออกและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาพวกเราคงถูกใส่ร้ายไปแล้ววันนี้ข้าจะถอดกระดูกเสียงของเจ้าออกอัตราวิญญาณของเจ้าและห้ามเจ้าบำเพ็ญผิดตลอดไป ท่านผู้อาวุโสที่เคารพทั้งหมดเป็นพระมังกรชั่วร้ายนั่นของผู้ข้าข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำโปรดให้โอกาสข้าอีกครั้งโปรดให้โอกาสข้าอีกครั้งเถิดท่านผู้อาวุโสลินเฟิงเจ้าไม่ใช่บุตรเทพราพฤกษ์จงมิงวันขอร้องพวกเขาโปรดให้โอกาสข้าจะตั้งใจเป็นคนดีอย่างแน่นอนโปรดให้โอกาสข้าจะตอบแทนสำนักลิงซานอย่างเหมาะสมลินเฟิง ในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรมีโอสถทุกชนิดแต่ไม่มีโอสถสำหรับความเสียใจ The film was translated and narrated by M Media. ไม่ดีแล้วค่ายกลถูกทำลายแล้ว นี่ พวกมันเจ้ายังกล้าพยายามขวางข้าด้วยอาคมเวทระดับต่ำอีกหรือถ้าจะทะลุอาคมเวทของเจ้ามันเหมือนกับการแทงทะลุ
พื่อด้านหน้าตั้งให้ได้ยิ่งหนักสำนักลิงซานเช้าไม่มีใครที่สามารถต่อสู้ได้เลย ท่านสบายดีหรือไม่ พละกำลังของมังกรปีศาจตัวนี้น่าตกใจมาก เกรงว่าแม้แต่มหาจักรพรรดิอมตะลินเจิ้นเจ้ามา ก็คงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน สิทธิ์เอ๋ยรีบพาน้องหญิงและพี่หญิงของเจ้าออกไปก่อน ไม่ข้าต้องการสังหารมันด้วยตนเองข้าขอสาบานว่าจะปกป้องสำนักลิงซานจนกว่าจะตาย สหายเก่าเราพบกันอีกครั้งเจ้าชาวมีชีวิตที่แข็งแกร่งจริงๆหลังจากกลายเป็นโทษฐานเล็กวันเจ้ากลับอาศัยพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งของเจ้าและฟื้นคืนชีพกลับมาได้แต่ตอนนี้เจ้าก็เป็นเพียงแค่ทุลีในคันสารับทันเท่านั้นข้าเพียงแค่ต้องออกแรงเล็กน้อยและข้าก็สามารถระเบิดเจ้าให้กลายเป็นผงทุลี ในชาติภพก่อนของข้าในโลกต้าโตหลวงข้าถูกท่านทำร้ายโชคดีที่สวรรค์ให้โอกาสข้าอีกครั้งครั้งนี้ข้าจะต้องสั่งสอนเจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้ให้รู้สำนึก ลินฟงในชาติก่อนข้ายึดตำแหน่งเทพของเจ้าไปแต่ข้าก็ไม่สามารถบรรลุเท่าใหญ่ได้เลยวันหนึ่งข้าก็ทันพบว่าพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งของเจ้าได้ล่องลอยมายังทวีปแผ่นนี้มีเพียงการสังหารเจ้าอีกครั้งและจิตวิญญาณของเจ้าข้าจึงจะสามารถทะลวงข้อห้ามสุดท้ายได้ สัตว์ร้ายการบรรลุเต๋าใหญ่ขึ้นอยู่กับการช่วยชีวิตสิ่งมีชีวิตในสามภพและความเมตตาที่เกิดขึ้นจากสิ่งนั้นไม่ใช่การสังหารหมู่เช่นเดียวกับท่าน ความเมตตาเช่นนั้นเขาก็ขับลงและถ้าวันใดอย่างนักว่าความเมตตาจะช่วยชีวิตเจ้าได้ตายซะ สิทธิ์ โอ้พระเจ้ามันน่าสะพรึงกลัวเกินไปแล้วนี่คือพลังของขอบเขตเสียสวรรค์นั่นหรือเพียงแค่ขยับนิ้วเขาก็สามารถบิดเบือนสวรรค์และโลกได้ต่อหน้าพลังอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ลินเฟิร์มก็เป็นทีมแมลงมัลที่พยายามขยับต้นไม้ข้าเกรงว่าเขายังไม่ทันได้เข้าใกล้ก่อนที่จะถูกแรงสั่นสะเทือนของพลังแรงสั่นสะเทือนจนกลายเป็นผงธุลี มองดูเช่นนี้แล้วสิทธิพี่ตกอยู่ในอันตรายอย่างแท้จริง ลินเฟิงมดตัวเล็กๆไม่อาจโค่นฉันได้หรอกนะเจ้าควรทำลายพลังฝึกฝนของเจ้าอย่างเชื่อฟังและมอบวิญญาณของเจ้าให้ข้าบางทีเท่านั้นข้าอาจจะปล่อยให้ผู้คำยิรามที่สมบูรณ์ได้ ข้าจะไม่ยอมให้ท่านสำเร็จ ตกอยู่ในสภาพนี้แล้วยังไม่ยอมอีกเหรอเช่นนั้นข้าจะเสนอให้เองช่องว่างระหว่างเจ้ากับข้าเรากับถูกแยกด้วยความหวังเปล่าหลายชั้นเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าจะฆ่าข้าได้ร้องเพื่อแฟนอย่างไรสักที แรงกดดันที่ครอบงำอะไรเช่นนี้ รู้สึกราวกับฟ้าดินกำลังสั่นสะเทือนและบิดเบี้ยว การโจมตีนี้เกรงว่าจะทำลายแม้กระทั่งผู้บำเพ็ญเพียรกายาจะถูกฟาดแหลกจนแตกละเอียดเป็นเศษธุลี ท่านอาจารย์ข้าเพิ่งเข้าร่วมสำนักของท่านเพื่อมาส่งท่านในตอนจบนั้นหรือน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆข้าคิดว่าการกดคุมขอบเขตของข้าจะบดเจ้าเป็นผมและโปรยเท่ากระดูกแกนให้ได้ข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะยังประมวลเจ้าต่ำไป อะไรนะข้าเพิ่งปลดปล่อยพลังวิญญาณเต็มรูปแบบของกายดาบองตาขั้นสูงสุดเขายังคงแค่ระงับขอบเขตของเขาอยู่หรือการกดข่มพลังวิญญาณที่ทรงพลังเช่นนี้หัวของข้ากำลังจะแตกคอลินเฟิง สิทธิพี่ สิทธิ์ดาบสังหารมังกรได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับหลินเฟิงแล้ว ตอนนี้เมื่อร่างดาบแตกสลายนั่นแสดงว่าตันเถียนของเขาบาดเจ็บสาหัสเกรงว่าเขาคงมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ท่านอาจารย์ข้าจะสู้กับแผ่นจนตายท่านอาจารย์พวกเจ้าเสร็จผลทลายหยุดวุ่นวายได้แล้วหรือยังลินฟงเจ้าก็ยังคงเป็นแค่โปรดจากคู่น้ำเป็นหนึ่งที่ถูกลิขิตให้ไร้ประโยชน์ทำไมไม่มอบวิญญาณของเจ้าให้ข้าเพื่อช่วยให้ข้าบรรลุเถาอันยิ่งใหญ่ สิทธิ์น้องรีบไปเร็วไม่ต้องสนใจข้ารีบไป เจ้าห้ามทำร้ายสิทธิพี่ของข้า รีบไป อิงฉี ขอสาบานว่าจะปกป้องสิทธิพี่ของข้า ลินเฟิงเจ้าช่างเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักอย่างแท้จริง สิทธิ์น้อง
สิทธิ์น้อง เป็นความผิดของสิทธิ์พี่ข้าทำร้ายเจ้า สิทธิ์น้อง ในเมื่อเจ้าอ้อนวอนข้าจะคืนหนาให้เจ้าลินฟงในชาติที่แล้วเจ้าเป็นหญิงน้อยก็มหาจักรพรรดิหลัวในชาตินี้เจ้ากลับมาร้องให้เพื่อผู้หญิงคนหนึ่งนั้นหรือนับไอซินดีในบรรดาคำพูดนับไม่ถ้วนในโลกนี้มีเพียงคำว่ารักเท่านั้นที่ร้ายแรงที่สุดตอนนี้ข้าจะส่งเจ้าไปรุ่งกันเป็นไปตามข้าเจ้าฉลาดที่สุดรู้ว่าการเล่นโดนนั้นไร้ประโยชน์การเอาความตายคือทางเลือกที่ดีที่สุดของเจ้า พันกำหนักร้อยภพทุกข์นิรันดร์และชั่วคราว ชั่วพริบตาเดียวเข้าสู่โลกมนุษย์ ผู้คนจากไปความปรารถนาว่างเปล่า เห็นฟ้าดิน เห็นตนเอง เห็นสรรพสัตว์ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าจะฝึกเจตจำนงดาบไร้ขอบเขตสำเร็จได้สรรพสิ่งล้วนแปลเป็นดาบได้ทั้งสิ้นเป็นไปไม่ได้ข้าทำลายตันเถียงของเขาไปแล้วเขากำลังแขวนอยู่บนเส้นได้เขาฝึกฝนเจตจำนงดาบไร้ขอบเขตได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน The film was translated ข้าต้องประสาทหลอน and ไปแล้วแน่ narrated by การฝึกฝน M. เจตจำนงดาบไร้ขอบเขตต้องอาศัยการสัมผัสสิ่งต่างๆในสวรรค์และโลกและบรรลุธรรมอันยิ่งใหญ่เจ้าเพียงแค่โมที่ติดกับดักในบ่วงของความรักพวกมันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ยืนยันมหาเต๋าไม่ใช่แค่การตัดขาดกิเลสหลังจากที่สัมผัสถึงความรู้สึกของสรรพชีวิตในสวรรค์และโลกาจึงเกิดเมตตาขึ้นในใจ รูปแบบเต๋าที่บรรจุอยู่ในจักรวาลก็ไม่ได้มีแค่เจตนาเซนที่เย็นชาแต่เป็นความรักที่เปี่ยมด้วยเมตตา เล่นตัวลึกลับข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นเท่าทุลีและหายไปในตอนนี้เลย 1 กระบวนท่ากุสวีลินฟง ลิ้นฟังอย่าเพิ่งดีใจไปก่อนเมื่อกี้ข้าประมาทไปหน่อยสิ่งที่เจ้าพงเอาชนะได้นั้นเป็นเพียงแค่หนึ่งในร้อนใจยากของข้าจะกลับมาข้าจะต้องเอาวิญญาณของเจ้าไป วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของอินทรีได้ล่องลอยไปในแม่น้ำแห่งดวงดาวแล้ว ไม่ทราบที่อยู่ แม้จะพบก็ยากที่จะนำนางกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ว่ากันว่าบนทวีปซากเทพในอีกมิติหนึ่งมีวิธีชุบชีวิตสิทธิ์น้องอยู่ที่นั่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าต้องไปลองดูสิทธิ์ท่านอาจารย์และสิทธิ์พี่หลิงซีข้าจะฝากพวกเขาให้เจ้าดูแล ท่านอาจารย์โปรดปลองใจพวกเราจะคิดถึงท่าน ลินเฟิง ข้าได้ยินมาว่าทวีปในอีกมิติหนึ่งได้รวบรวมสัตว์อสูรปีศาจชั่วร้ายมากมาย เจ้าจะต้องระวังตัวเป็นพิเศษ วางใจเถิดสิทธิ์พี่หลิงซีข้าไปแล้ว